สนุนโดยยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยขวดสีขาวฝาสีเขียวจากกล้วยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะครับที่กรุงเทพมหานครคุณผู้ชมเป็นข่าวใหญ่ทุกคนให้ความสนใจอย่างยิ่งฮะเนื่องจากว่าเหตุการณ์นี้ทำให้เกิดหลุมขนาดใหญ่นะครับเขาบอกประมาณสัก30 คูณ 30 เมตรนะฮะลึกลงไปนี่หลาย10 เมตรคุณผู้ชมครับเป็นถนนซุดคำถามก็คือว่าซุดได้อย่างไรและสิ่งที่ตามมานะฮะอันนี้ต้องไปหานะคำตอบว่าซุดได้อย่างไรนะครับสิ่งที่ตามมาคำถามก็คือว่าจะมีซุดเพิ่มอีกหรือไม่และอาคารที่อยู่ใกล้เคียงบริเวณหลุมนี่นะครับเห็นเสาเลยนะฮะเสาเข็มที่ลงไปที่พื้นดินนะครับโล่งๆแบบเนี้ยตึกไหนบ้างอาคารไหนบ้างเสี่ยงที่จะถล่มลงมาป้องกันอย่างไรครับเพราะว่านี่คือเขาเข้าใจว่านะฮะมาจากเรื่องของการสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินอุโมงค์นะฮะไม่ใช่จุดเดียวนะครับที่ประเทศไทยที่มีอุโมงค์แบบนี้ยังมีหลายจุดแล้วมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าแล้วจะป้องกันยังไงแล้วจะตรวจสอบยังไงก่อนที่มันจะเกิดเหตุวันนี้มันไม่มีสัญญาณเตือนเลยแม้แต่นิดเดียวเหรอครับแล้วถ้ามันมีสัญญาณเตือนแล้วสัญญาณเตือนเหล่านี้ถูกละเลยเหรอครับนี่คือประเด็นที่มาถกกันในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับผู้เชี่ยวชาญ2ท่านให้เกียรติมาในรายการนั่งอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับผมขออนุญาตแนะนำนะครับท่านนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับรองศาสตราจารย์ดร.วัชรินทร์ กาสลักนะฮะและนายกสภาวิศวกรสมัยที่7นะครับและประธานงานอุโมงค์โลกปี 2012นะครับศาสตราจารย์ดร.สุชาติ ชวี สุวรรณสวัสดิ์ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับคุณทินครับส่วนซ้ายมือของผมนะคุณผู้ชมครับเป็นผู้หัวหน้าแผนกบรรเทาผู้ช่วยนะฮะผู้ช่วยหัวหน้าแผนกบรรเทาสาธารณภัยนะครับมูลนิธิป่อแตกตึงนะฮะคุณยุทธนาถาโคตรครับสวัสดีครับคุณยุทธนาครับขอบคุณทั้ง3ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับมาพูดคุยกันวันนี้นะครับคำถามโตๆเลยฮะอาจารย์ทั้ง2ท่านใครก็ได้ฮะตอบผมก่อนแล้วมันจะยุบตัวอีกหรือเปล่าฮะแน่นอนที่สุดนะครับแต่ว่าผมเพิ่งกลับจากไซต์งานก่อสร้างครับคุณทินครับอาจารย์มันซุดตัวไปเยอะแล้วนะครับความลึกประมาณ20 กว่าเมตรส่วนความกว้างเนี่ยโอ้โหมันออกไปน่าจะประมาณ30 กว่าเมตรนะครับแล้วก็ออกไปใกล้ๆจะ4 แยกแล้วนะครับจากที่ผมสังเกตเห็นมันไหลมาเยอะแล้วนะครับดังนั้นคาดการมันคงจะไหลต่อแต่คงจะไม่รุนแรงแบบเดิมไหลต่อนะฮะไหลต่อครับแต่จะไม่รุนแรงแบบเดิมเพราะเราสังเกตเห็นนะครับต้องพูดง่ายๆว่าหลุมมันยุบไปนะครับเพราะว่าดินมันทะลักเข้าไปในสถานีในช่วงข้อต่อระหว่างอุโมงค์และสถานีดินก็ไหลเข้าไปเรื่อยๆถูกไหมครับเพราะงั้นมันก็ไหลเป็นหลุมนะครับ360 องศาเลยมันไหลมานานมากแล้วมันก็เริ่มชะลอตัวแต่ยังมีการไหลอยู่ยังมีการไหลอยู่ถ้าอย่างนี้ผมรบกวนดร.เอช่วยหยิบ demonstration เรามีโมเดลของดร.เอขึ้นมานะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวประกอบกับการสนทนาจะได้เห็นภาพชัดเจนแล้วเดี๋ยวดร.วัชรินทร์ก็ใช้โมเดลเดียวกันนะฮะอธิบายเพิ่มเติมนี่คือสถานีโอเคนี่คือสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินเป็นกล่องนะครับแข็งแรงนะครับคนที่กู้ภัยก็ยืนอยู่ตรงนี้นะครับจากการสันนิษฐานนะครับก็คืออย่างนี้นะครับจากการสันนิษฐานนะครับสถานีทำเสร็จแล้วนะครับหัวขุดเจาะรถไฟฟ้าใต้ดินวิ่งทะลุเสร็จแล้วนะครับแล้วก็สร้างผนังอุโมงค์แล้วนะครับอย่างนี้ถูกต้องทีนี้สังเกตดูรูปนี้ดูตรงนี้ดูให้ชัดนะครับมันจะมีช่องว่างอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับช่องว่างมันเป็นปกตินะครับเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็ต้องใช้เขาเรียกว่าเป็นขอบยางที่จะปิดผนึกช่องว่างนี้ไม่ฉะนั้นแล้วดินก็ไหลเข้าไปไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับดินมันเข้าไปได้และทำให้ผนังด้านบนเนี่ยหักเลยนะครับดินก็เลยไหลเป็นกรวยแบบนี้เห็นกรวยไหมนะครับเนี่ยกรวยแบบนี้นะครับทำให้เกิดหลุมขนาดใหญ่นะครับฝั่งด้านนี้ก็เป็นสน.สามเสนเสาเข็มหักเลยอาคารบิดแล้วนะครับท่อประปาซึ่งเป็นท่อประธานท่อนี้1.20 ต่อกับท่อ90 เซนหักลงมาตอนเช้านะครับเพราะว่าด้านล่างเนี่ยดินคงหายไปหมดแล้วรวงละท่อไม่มีอะไรที่จะรับแล้วมันก็เลยหักลงมานี่ก็คือสันนิษฐานสาเหตุเบื้องต้นนะครับเพราะงั้นตรงนี้ก็จะเป็นหลุมใหญ่ซึ่งก็จะทลายเข้าไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะปิดหลุมนี้ไม่งั้นมันก็จะไหลไปเรื่อยๆเพราะดินมันหายไปดินก็จะแทนที่ไปเรื่อยๆนะครับเร่งด่วนที่ผมเสนอแน่ก็คือปิดตรงนี้ซึ่งก็ไม่ง่ายนะครับเพราะถ้าเกิดไม่ปิดก็ต้องรอจนกว่า
รอจนกว่าดินจะเข้าไป2 ด้านเท่ากัน เห็นภาพใช่ไหมครับ แรงดันมันเท่ากันมันจะหยุด แต่ถ้าเกิดรอวันนั้นไม่รู้ไหลเท่าไหร่ วันนี้ต้องปิดตรงนี้ให้เรียบร้อยนะ โอ ครับ เคงั้นตอนนี้ผมถามนิดนึงครับไอ้กล่องที่มันเป็นกล่องสถานีนะครับลึกเท่าไหร่ครับ นะครับ จากพื้นผิวดินลงไปที่ ครับ ประมาณเท่าไหร่ สถานี กี่เม นี้ ตร เป็นสถานีพิเศษนะครับ เพราะว่าปกติแล้วรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยมันจะขุดเจาะแบบนี้ ก็คือเส้นหนึ่งไปเส้นหนึ่งกลับอย่างนี้ ถูกต้องเลยครับ อ่า แต่ถนนตรงนั้นมันแคบ ฮะ เขาก็เลยเป็นแบบนี้ โอเค นะครับ มันก็จะลึกพิเศษ ฮะ นะครับ ช่วงแรกลึกประมาณ 23 เมตร ฮะ ที่ตรงนี้ถล่มมา ฮะ อีกช่วงหนึ่ง33 เมตร อ๋อ นะครับ โอเคไม่ถึง พราะงั้น 50เมตรที่เราคุยกันที่ แต่ ที่ เสาเข็มลงไปถึง โอเค 50 เมตร เสาเข็มถึง นะครับ 50 แต่หลุมยุบประมาณสัก20 เมตร 20 เมตร เดี๋ยวก่อนนะที่ดรวัชรินทร์นั่นหมายความว่าถ้าดินมันเข้าไปตรงนี้แสดงว่าตรงนี้ในที่เป็นกล่องเนี่ยสถานีมันก็เต็มไปด้วยดินหมดเลยฮะ ยืนยันว่ามีคนเข้าไปดูเขาก็บอกว่าพบดินข้างในจริงๆนะครับ อ่าฮะ คืออย่างนี้ผมเพิ่มเติมสิ่งที่อาจารย์เอบอกนิดหนึ่ง ครับ ไอ้ตัวสถานีเนี่ยเราไม่ค่อยห่วงไม่ห่วง เพราะว่ามันแข็งแรงมาก มันออกแบบมาดี มันเป็นคอนกรีตที่เราเรียกภาษาทางช่างก็เรียกไดแฟมวอลมันเป็นผนังคอนกรีตขนาดหนาเลยเสริมเหล็กแข็งแรง ครับ พอทำตัวนี้เสร็จปุ๊บก็มีสว่าน อ่า สว่านนี่ก็จะเจาะดินวิ่งมาเรื่อยๆเจาะดินพอเจาะดินได้ปุ๊บเขาก็จะเอาชิ้นส่วนของอุโมงค์ซึ่งหล่อข้างนอกแล้วเป็นคอนกรีตนะครับเข้าไปเสริมเรื่อยๆ แต่อย่างที่อาจารย์เอบอกอะจุดอ่อนที่สุดมันอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเขาต้องเอาสว่านเจาะผนังที่หล่อไว้แล้วให้เป็นรูแล้วก็ให้อุโมงค์มันมาชนตอนนี้ตรงนี้คือจุดยาก เพราะมันคือจุดอ่อน ถ้ามีอะไรผิดพลาดขึ้นมาก็กลายเป็นจุดที่มันรั่ว แล้วคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นตอนเนี้ย เราจริงๆ เราต้องไปเช็คไทม์ไลน์มันได้เหมือนกันนะว่ามันเคยเจออาการเคยมีเหตุคนเข้าไปในนั้น แล้วเจอน้ำไหลเจออะไรบ้างหรือเปล่าแล้วเพื่อจะได้ประเมินได้ว่ามันมาจากอะไร แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือมันอยู่ๆเนี่ยดินจำนวนต้องใช้คำว่าเป็นหลายพันหรือเป็นหมื่นคิวอะอยู่ๆมันหายไปได้ยังไงสสารมันสูญหายจากโลกไม่ได้ มันต้องไหลไปสัก มันต้องไปที่ไหนสักแห่งหนึงอยู่ๆมันหายไม่ได้หรอกมันก็คงเข้าไปอยู่ในนี้แหละ ตรงไหนตรงนั้นบ้างนะครับ แล้วก็ตอนมันพังแรกๆพอมันตุ้มลงมาเนี่ยจะสังเกตได้ว่าข้างๆดินอะที่พังอะตรงไหนที่เป็นกำแพงกันดิน เป็นไดแฟมวอลที่ว่าคอนกรีตมันก็โอเค มันก็อยู่ไอตัวบ่อพักสายไฟฟ้าที่เราเห็นรถจอดอยู่คันหนึ่งอะตอนแรกก็อยู่ แต่ตอนบ่ายโมงนี้มันก็เอาไม่อยู่แล้วเพราะดินมันพังไปตามที่อาจารย์เอบอกตามถนนเรื่อยๆคราวนี้พอมันเริ่มพังครั้งแรกเนี่ยไอความลาดชันของริมเนี่ยมันจะชันมาก ธรรมชาติเนี่ยพอมันชันมากปุ๊บแล้วดินมันไม่มีอะไรยึดไงมันก็ค่อยๆพังมาเรื่อย ค่อยๆไหลไปเรื่อย เรายิ่งมีน้ำมาลงน้ำทั้งน้ำใต้ดินน้ำบนดินเพราะฉะนั้นมันก็จากเดิมมันชันๆสังเกตไหมมันจะค่อยๆลาบลงเพราะมันต้องปรับตัวมันเอง มันก็พังมาเรื่อยๆด้านไหนที่อ่อนแอโดยเฉพาะตามแนวถนนมันก็ไปของมันเรื่อยๆก็อย่างที่บอกว่ามันก็ต้องรอให้เมื่อไหร่มันจะหยุดของมันเองมันเรียกว่ามันสมดุลน่ะมันก็จะหยุดเอง แต่ที่น่ากลัวคือถ้ามันมีน้ำลงมาเรื่อยๆเนี่ยอันนี้น่ากลัว ถ้าฝนตกน้ำเติมเข้ามาเรื่อยๆมันก็จะชะล้างดินที่มันตรงนี้ไปเรื่อยๆดินก็จะไหลไป ทำให้ เรื่อย ดิ ๆ น ไหลไป เนี่ย เรื่อย สูญเสียก็เรียกเสถียรภาพได้ง่ายขึ้น ดินมันแพ้น้ำ มันก็จะไหลเข้าไปเรื่อยๆน้ำมันก็จะชะดินให้มันไหลเข้ามาอีก ๆนั่นแสดงว่าถ้าน้ำยังมีเติมเข้ามา โอกาสที่มันจะหยุดเร็วๆนี้ก็ยังไม่ได้ขนาดนั้น ใช่ครับ เราไว้วางใจไม่ได้ ไม่ได้ คำถามของผมต่อมานะผมเข้าใจประเด็นนี้นะครับขออนุญาตนะอาจารย์พูดตรงนี้รอยต่อระหว่างอุโมงค์กับกำแพงเนี่ยผมใช้คำว่ากำแพงนะ ใช่ครับ กำแพงสถานีเนี่ยตรงนี้คือจุดอ่อน จุดอ่อนครับ คำถามคือตอนที่มันเกิดเหตุอ่ะเขาสร้างเสร็จหรือยัง คือสถานีเสร็จแล้ว อ่า นะครับ แล้วอันนี้ ต่ยังไได้ทำอะไร มาประกบหรือยัง อันนี้ประกบแล้วก็ อ่ะ ประกบ แสดง ล้ ว่าตรงนี้คือจุดอ่อนตรงนี้คือทำไม่ดีหรือเปล่า ต้องมีปัญหาแน่นอน ต้องมีปัญหา แต่ว่าต้องไปดูว่าปัญหามันเกิดขึ้นอะไร เพราะตรงนี้มันเห็นจากรูปเลย วันนี้ผมไปดูมามันหักเลย ผนังตรงนี้หักเลย มาถึงอุโมงค์นี่แหละฮะ หักเลยครับ หักเลยเหรอฮะ ใช่ครับ อุโมงค์ซึ่งเสร็จแล้ว ถ้าไปดูในรูปมันจะมีรูปหนึ่งที่มีรถคันหนึ่งตกไปข้างล่างเราจะเห็นโค้งๆเนี่ยอันนั้นน่ะคือหลังคาอุโมงค์ ครับเดี๋ยวทีมงานหาภาพนี้นะฮะจะเป็นรถ มัน สี จะเป็นหลั ขาว งคา ที่ล อุ ง โมง ไป ค์ซึ่งปกติแล้วหลังคาอุโมงค์เราไม่ควรจะเห็นขอบหลังคาอุโมงค์เพราะว่าอุโมงค์มันควรจะมาชนกับกำแพงของสถานี แต่อันนี้มันหายไปแสดงว่า หักไปแล้ว แสดงว่ามันอาจจะหักหรือมันพังไปแล้วล่ะ เราก็เลยมองเห็นหลังคาอุโมง ถ้า ค์ มัน ได้ หักได้ขนาดมันเกิดจากโทษนะฮะด้วยความเคารพมันเกิดจากน้ำหนักที่มันอยู่ตรงนี้ไม่ไหวแล้วมันทำให้หักหรือเปล่า สันนิษฐาน สันนิษฐาน อย่างนี้ให้ดูตรง เา นี้ เ อันนี้จะง่ายกว่า อ่า เพราะเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ อ่า เห็นเป็นรูอย่างนี้นะครับ โอเค คือตรงเนี้ยมันมีช่องว่างโดยธรรมชาติอยู่แล้วคุณทิน ที่อาจารย์บอกว่าต้องใช้ยางใช่ไหมยาง ใช่ มาหุ้ม เพราะว่าเครื่องขุดเจาะเนี่ยเครื่องขุดเจาะให้เห็นเครื่องขุดเจาะเนี่ยเห็นไหมครับ
มันขนาดใหญ่กว่าตัวอุโมงค์เพราะพอเครื่องขุดเจาะไปแล้วเนี่ยถึงจะติดตั้งผนังอุโมงค์ ใช่ มันก็จะเป็นช่องว่างแบบนี้แหละ เขาก็จะใช้ยาง เพราะว่ามันจะให้มันการหยุ่นตัวได้ เพราะว่าสถานีมันแข็งมันไม่สุดน้อย แต่อุโมงค์มันสุดได้ มันยืดหยุ่นได้ ก็เลยต้องใช้ยาง ไอ้ตรงเนี้ยต้องมีอะไรผิดปกตินะครับถ้าเกิดตรงเนี้ยมันเริ่มเข้า พอเข้าปั๊บดินเนี่ยน้ำหนักมันจะไหลมาและจะมากระทบตรงนี้ ถ้าเกิดมันนิ่งๆคุณทิน มันก็จะไม่มีอะไร แต่ถ้าเกิดมันไหลเมื่อไหร่ไอ้ตรงนี้มันเริ่มรับไม่ได้พอมันหักมาปั๊บเรื่องใหญ่เลยครับโป๊ะเลย เราสันนิษฐานแบบนั้น สันนิษฐานแบบคุณผู้ชมฮะอย่างนี้ฮะเรายังไม่สามารถที่จะไปยืนยันฟันธงออกมาเป็นรายงานได้ว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้นะเพียงแต่ที่พูดคุยกันเนี่ยเพื่อที่จะ ครับ สันนิษฐาน สันนิษฐานแล้วกำลังวิเคราะห์อยู่ว่ามันเกิดจากอะไรได้นะครับเพื่อสุดท้ายเนี่ยมันต้องเป็นบทเรียนเพราะอะไรรู้ไหมฮะถ้าสมมุติเกิดนะคุณผู้ชมฟังนะครับถ้ามันสร้างเสร็จแล้วอ่ะแล้วพร้อมหมายถึงว่าแค่รอตกแต่งนู่นนี่นั่นแล้วเพื่อพร้อมใช้งานอ่ะแต่มันเกิดหักหลังจากที่ซ่อมเสร็จแล้วอ่ะเราจะมีความมั่นใจในสถานีอื่นๆ ได้อย่างไรว่าซ่อมเสร็จแล้วก็มีโอกาสที่จะหักได้ คืออยากให้คนที่ใช้บริการสบายใจ คือหลังจากที่เสร็จแล้วข้างในนะครับก็มีการวางรางวางอะไรแล้วเนี่ยโอกาสเกิดขึ้นแทบไม่มี อันนี้ก็คือเสร็จเฉพาะภายนอก แล้วก็อุโมงค์มาชนแล้ว แต่ข้างในไม่รู้กำลังทำอะไรกันอยู่ ยังไม่ได้เสร็จที่พร้อมให้บริการงั้นเราสบายใจได้ เขาอาจจะเสร็จแล้วแต่เขาอาจจะอยู่ระหว่างตรวจสอบ โครงสร้างเสร็จ อะไร นะครับแต่ว่ายังไม่ได้พร้อมในการให้บริการ ปัญหามันก็คือตัวสถานีเนี่ยมันตั้งอยู่บนเสาเข็มที่ลงไปลึกหลายสิบเมตร มันแข็งแรงมากมันแข็งแรงเลยไม่มีอะไรมาทำอะไรมันได้ง่าย ๆ แต่อุโมงค์เนี่ยมันไม่มีฐานรากนะอุโมงค์มันก็เลื้อยมาตามดินลอยมาตามดิน เพราะฉะนั้นพอตรงจุดรอยต่อเนี่ยมีปัญหาเนี่ยตัวอุโมงค์มันก็สามารถที่จะซุดลงไปแล้วก็หักได้ไม่แปลก นึกภาพตามคุณผู้ชม คืออุโมงค์อะมันจะต่อกันยาวๆอย่างนี้ใช่ไหม ฮะ ต่อกันเป็นท่อยาวๆมา ดีนะ ในระหว่างที่ต่อท่อตรงเนี้ยมันอุ้มด้วยดินใช่ไหมฮะ ใช่มันยุบ มันอุ้มด้วยดิน มันยุบ ถูกไหมฮะ ดิน ดินเป็นตัวอุ้ม รอบ ท่ เลยรอบ ถูกไหม รอบ ฮะ เลย แต่ตัวสถานเนี่ยเสาเข็มเป็นตัว เป็น ใช่ ตัวรองรับแล้ว อยู่บนเสาเข็ม อยู่บนเสาเข็ม นะครับแต่ แต่ไอ้ ขุดลง อุ ไปใน โม ดิน งค์เนี่ยมันไม่มีเสาเข็ม มันอยู่บนดิน ใช่ เป็นไปได้ไหมครับว่าไอ้ดินข้างล่างเนี่ยมันหายไปหมดแล้วอ่ะมันเลยทำให้รับน้ำหนักจนสุดท้ายมันไม่ไหว เป็นไปไม่ได้ เพราะมันจะไปไหนอะสารไม่ได้หายไปในโลก อันนี้ดีมากนะเนี่ยมาขนาดคนละนั่นกันนะครับจริง ๆ แล้วเป็นอย่างนี้จริงๆฮะเนี่ยนะครับคือหัวกุญจอดจะใหญ่กว่า แต่อุโมงค์จริงๆมันจะเล็กกว่าเพราะมันต้องทำอยู่ข้างใน ใช่ นะครับดังนั้นเนี่ยพอมันใส่เข้าไปแล้วอุโมงค์ทะลุไปนะมันจะหลวมอย่างนี้เลยเนี่ยเห็นไหม จะรวม อันเนี้ยใช่เลยทำไว้ดีมากเนี่ยมีรูนี้นะข้างล่างเนี่ยมันจะหายไปไหนอะนะครับถ้าเกิดข้างล่างหายกรณีเดียวก็คือ ฐานของสถานีพัง ดินมันก็จะมุดเข้ามาแต่นี่ไม่ใช่กรณีนั้นเด็ดขาดนะครับ โอเคพี่ธนา ครับ ลงพื้นที่ไป ครับ เพราะมีการแจ้ง ใช่ เป็นเวรของปอเต็กตึงพอดี ใช่ครับ ปุ๊บเข้าไปในพื้นที่เจออะไรบ้างเห็นอะไรบ้าง ก็คือในพื้นที่เนี่ยครับเข้าไปถึงเนี่ยก็คือก็เราไปดูตรงที่ซุดก่อนนะครับพอดีดูแล้วก็กับสพกทมสำรวจแล้วไม่มีผู้เจ็บเราก็ทำการถอนออกเพราะพื้นที่มันไม่เซฟเราก็เป็นเรื่องของการจัดการในบริหารในโรงพยาบาลก็คือคุยกับกู้ชีพเวลาว่าจะยังไงในเมื่อแผ่นดินถนนยุบลงไป ก็เลยเช็คกับโครงสร้างว่าโครงสร้างเนี่ยมันเอียงไหมหรือต้องอพยพหรือไม่ครับก็มีเรื่องของอพยพแค่ตอนที่ว่าคนไข้มารักษาแล้วก็อยากกลับบ้าน ไม่อยากเลยเพราะกลัวแค่นั้นเองตอนเช้า แค่นั้น ครับ ตอนไปนี่คือเราไปตรวจสอบไงคือ มั่นใจได้ไงว่าข้างล่างไม่มีคนที่ตกลงไป ไม่มันก็คือตรวจสอบกับสำนักป้องกันบรรเทากรุงเทพมหานคร เขาโอเค ลงไปตรวจสอบครับก็คือมองด้วยสายตาแล้วก็เช็คคนแถวนั้นว่ามีไหมอะไรเงี้ยครับแต่เบื้องต้นว่ามองว่าเขาบอกว่าเขากั้นถนนแล้วตอนที่มันยุบลงไปไม่มีแค่รถประชาชนแล้วก็รถตำรวจที่จอดอยู่นั้นลงไปด้านล่าง แล้วพี่เห็นเสาเข็มอันนี้คือโทษนะครับมันมีบางภาพนี่คือเราจะเห็นเสาเข็มของอาคารข้างๆเลยฮะ เสาเข็มของส ใช่ น สอนอ ของสน เสน ขาดเลยน่ากลัวมาก ครับ โล่งๆงั้นเลย ใช่ครับก็เลยมองว่าก็เลยเราก็ต้องการทีมออกมา นะครับ ใช่ครับ ลึกเลยเนี่ยผมเพิ่งไปยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ โอ้โห ลึกลงไป แล้วก็อาคารนี้บิดแล้วครับ ถ้าเกิดภาพฉายขึ้นไปข้างบนเนี่ย มองตรงเนี้ยตรง แตก ฝั่ง แล้ว โรงพยาบาลวชิระเนี่ยคือมองไปในเสียวก็เลยว่าต้องการคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกใช่เพราะว่าต้องเป็นหน้าที่ของวิศวกรมาดูว่าความแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงอีกที โอเค เพราะฉะนั้นในมุมของกู้ภัยมูลนิธิปอเต็กตึงพอเจอปุ๊บโอเค รายงานว่าไม่มีคนบาดเจ็บ ครับ ไม่มีคนเสียชีวิตไม่มีอะไรก็เราก็ซัพพอร์ต ถูกต้องครับแล้วก็ไปอยู่ในส่วนของสนับสนุน
แล้วแต่ทางภาครัฐจะร้องขอให้เราทำอะไรได้บ้า โอง เคโทษนะพี่ยุทธนาพี่ดูตรงนี้ไหม ครับ แล้วมองเข้าไปใต้สถานีสถานีตำรวจอะครับ ครับ มันโล่งเลยปะ โล่งเป็นเสาเฉยๆดินไม่ โล่งไปลึกไหมโล่งไปเรื่อยๆ ตอนแรกอะ ทะลุเกือบจะทะลุแล้วผมเพิ่งกลับมา ใช่ ตอนแรกอะยังไม่ เกือบ เท่าไหร่ ทะลุเลยครั้งแรก แล้วมัน ต เซาะเรื่อยๆครับ เรื่อยๆแล้วน่ากลัวมาก โทษนะตอนที่พี่ไปนี่คือยังไงหน้างานมันเป็นยังไง ก็โล่งครับข้างล่าง แล้วมันเห็นมีการไหลหรืออะไรยังไงมี ก็มีดินสไลด์นิดหน่อย ไม่ได้รุนแรง อ๋อ มาก แต่ไปเรื่อยเนี่ยน่าจะตอนที่ประมาณที่ไหลอีกรอบหนึ่งคือตอนบ่าย ที่ได้เห็นพร้อมภาพพร้อมผู้อาจารย์ บ่าย เนี่ย โมงกว่าใช่ บ่ายโมงกว่านี่สไลด์ทั้งแผงเลย ดรเอนั่นหมายความว่าตรงนี้ อาคารนี้ไม่ปลอดภัยแล้วสิครับ โอ้ไม่ปลอดภัยมานานแล้วครับ อันนี้สถานีตำรวจ นะครับแต่เนี่ยไหลตอนบ่ายโมง7 นาทีเห็นไหมฮะ เนี่ย ไหลเลย ไหล ไหลหมด อันต เล ราย ย แล้วไม่ได้ไหลแนวนี้อย่างเดียวนะ ผมเชื่อว่าไหลจากใต้ โอ้ ของอาคารสนสามเสนด้วย แล้ววันนี้เพิ่งไปดูมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ หลุมเนี่ยลึกเข้าไปจะทะลุอาคารอยู่แล้ว เอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้นั่นหมายความว่าที่อาจารย์พูดถูกนะไอ้ดินมันจะไหลไปไหนอะถ้ามันไม่มีทางไปแสดงว่ามันต้องมีทางไปก็คือเข้าไปในนี้ เข้าไปในนี้แหละ แต่ เต็ม ต อาจารย์วัชรินทร์นี่มัน คือตอน ถ้าว่ามันไหลไปเยอะมากนะ ตอน หาย นี้ไหลไปเยอะ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ามันหยุดไหลหรือเปล่านะ เพราะว่าตอนเนี้ยไอการที่มันสไลด์ตอนนี้อย่างที่บอกไง ตอนแรกเนี่ยพอพังมาปุ๊บเนี่ยขอบหลุมมันจะชันไง มันปุ้มมันชัน เสร็จแล้วมันชันมันอยู่ไม่ได้ มันก็ค่อยๆพังไปเรื่อย ดินสไลด์ มันก็สไลด์ไปเรื่อยๆ เพราะหลุมมันลึกอ่ะ ดินข้างๆก็สไลด์มา เรานึกถึงเวลาแม่น้ำเนี่ย เวลาน้ำท่วมเวลาน้ำมาเยอะไหมตลิ่งก็จะพังไปเรื่อยๆแบบเดียวกัน อย่างนั้นเลย แบบเดียวกันแล้วอันตรายของมันก็คืออย่างสามเสนเนี่ยเสาเข็มเนี่ยปกติเสาเข็มมันจะฝังอยู่ในดินใช่ไหมมีดินล้อมรอบคนนี้พอดินมันพังไปข้างหนึ่งเสาเข็มเนี่ยมันรับแรงด้านเดียวดินด้านในมันดันเสาเข็ม นะ เสาเข็มเรานั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเสาเข็มบางตัวมันหลุดหายไป บางตัวอาจจะหักเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือฐานรากของสถานีสามเสนเนี่ยถ้าพูดตามหลักวิศวกรรมก็คือมันใช้งานไม่ได้แล้ว อันนี้คือไม่ให้ใช้ละ ไม่ใช่ให้ใช้เลยก็ภาวนาอย่าให้ถล่มลงมาเท่านั้นเอง ถ้าอยากอายุสั้นก็ไปใช้ดู โอ้ อันตรายมากครับ น่ากลัวนะฮะ ลึก คุ มาก ณผู้ชม โล่งหมดแล้วครับ นี่งานใหญ่เลยนะเนี่ย ใช่ครับ นี่งานใหญ่จริงๆนะฮะคุณผู้ชมครับ แต่คำถามก็คือว่าถ้าดินมันไหลออกไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ไปหมด โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นในพื้นที่อื่น มีหรือไม่นี่คือสิ่งที่ต้องถามต่อแล้วนะครับ ไปกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับว่า โอกาสที่มันจะเกิดพื้นที่อื่นมีหรือไม่ 2. การซ่อมท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวิรกูลออกมาให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าการซ่อมตรงนี้นะฮะอาจจะใช้เวลาเป็นปีในการแก้ไขในการซ่อม ในมุมของวิศวกรมุมของอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ มองอย่างนั้นหรือเปล่ามองตรงกันหรือเปล่า เพราะว่ามันก็มีรายงานของต่างประเทศนะฮะบางประเทศอย่างญี่ปุ่น ท่อขาดลักษณะพื้นถนนซุดเนี่ยใช้เวลาสัปดาห์ในการซ่อม ผมไม่ใช่วิศวกรผมไม่รู้ เดี๋ยวถามทั้งสองท่านแล้วเดี๋ยวพูดคุยกับพี่ยุทธนาต่อด้วยนะครับพักสักครู่ครับตกไม่เถียงครับ เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน 2 จอจะไปพออะไร ยุค AI ต้องนี่ BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดา ให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ จะพกพาหรือตั้งโต๊ะ สายเทคต้องไม่พลาด สาย AI เปิด ChatGPT Gemini Claude Perplexity สั่งงาน AI 4 ตัว เห็นผลทั้ง 4 แอปได้พร้อมกันด้วย BrainTech Tri Screenสายลงทุนจะดูหุ้นกี่ตัว คริปโตกี่กราฟ พลอตฟิโบนันซีในเทรดดิ้งวิวดูราคาวอลลุ่มเรียลไทม์เห็นได้ทันท่วงที 4 จอในสายตาเดียวที่ BrainTech Tri Screen สายเกมเปิดสตรีมแชทกับเพื่อน หรือจะขยายให้เห็นมุมมองด้านข้าง ดูคลิปวิธีการผ่านด่านได้อย่างไม่มีสะดุดด้วย BrainTech Tri Screen สายไลฟ์จะดูคอมเมนต์ยอดสั่งซื้อทั้ง Facebook Live TikTok Live Shopee Live หลายไลฟ์เห็นในจอเดียวที่ BrainTech Tri Screenรองรับ multitasking ลงไดเวอร์และเพิ่มได้สูงสุดถึง 5 จอ ด้วยความละเอียด Full HD 1920 คูณ 1200 อัตราส่วน 16:10 สีสันคมชัด ปรับความสว่างหน้าจอได้อิสระ ดีไซน์เรียบหรู พับแล้วใส่กระเป๋าพกพาสะดวก พิเศษจอที่ 3 พับแล้วนำเสนองานให้คนนั่งตรงข้ามได้ทันทีดีขนาดนี้อย่ารอช้า มี 2 รุ่นให้เลือก 14 นิ้ว 19,900 บาท และ 16 นิ้ว 21,900 บาท สั่งจองวันนี้รับสินค้าเดือนกันยายน ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท
เหลือเพียง 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สามารถสั่งจองได้ที่ Tero Digital หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri-Screen where thinking meets technologyกลับมากันต่อครับคุณผู้ชมครับยังพูดคุยกันต่อนะครับอยู่กับอาจารย์วัชรินทร์นะฮะอาจารย์สุชาติชวีอาจารย์เอนะครับแล้วก็คุณยุทธนานะครับจากมูลนิธิปอเต็กตึงคุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องของดินถล่มถามต่อเลยนะครับว่าเอาละพอเข้าใจแล้วนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ แต่ยังไม่ได้ยืนยันฟันธงสักทีเดียวแต่ว่าคาดการณ์ว่าน่าจะเกิดอย่างที่อาจารย์เอกับอาจารย์วัชรินทร์ได้พูดไปนะครับว่ามันเกิดจากข้อต่อแล้วก็ท่อแล้วก็อุโมงค์หักมาจนดินมันไหลเข้าไปถูกต้องไหมฮะคำถามต่อมาก็คือว่าอาคารรอบๆข้างไม่มีความปลอดภัยแล้วแหละโดยเฉพาะสถานีตำรวจ ใช่ ที่อยู่ตรงนั้น ถูกต้องครับ อันนี้ไม่ควรใช้อย่างยิ่งนะครับแล้วจะถล่มหรือเปล่ายังไม่รู้ ใช่ครับก็ภาวนาว่าจะไม่ถล่มแต่งั้นจะเป็นเรื่องใหญ่มากๆนะครับ ถ้าไม่ถล่ม ครับ ซึ่งเราภาวนาเป็นอย่างนั้น เราจะซ่อมกลับมาให้เรากลับไปใช้งานได้ไหมฮะ ได้โอ้ ตัวสถานี สถานี สถานีตำรวจก่อน ต้งพูด นะ ย่างนี้ เพราะคือผมค่อยๆไล่ไปเอาจากเล็กไปหาใหญ่นะสถานีตำรวจ แต่ซ่อมได้นะครับทางวิศวกรรมอาจจะหั่นทิ้งไปส่วนหนึ่งแต่มันอาจจะแพงกว่าสร้างใหม่ มันไม่คุ้ม เข้าใจที่พูดไหมหั่นในตรงนั้นทิ้งไป แล้วก็เสริม มันเหมือน แพง รถเกิดอุบัติเหตุอะถามว่าซ่อมได้ไหมช่างก็บอกซ่อมได้เอามาอู่ซ่อมได้แต่ค่าซ่อมเนี่ยก็ซื้อใหม่ดีกว่าใช่ไหมมาแบบเดียวกัน อันเนี้ยทางวิศวกรรมซ่อมได้ตึกมันเอียงเหรอเราก็หาทางดีดมันกลับฐานรากใช้ไม่ได้ก็ทำเสาเข็มเจาะรูตรงนั้นทำได้แต่ค่าใช้จ่ายนี่ไม่แน่ใจต้องดูแล้วเผลอๆเนี่ยรื้อแล้วสร้างใหม่ถูกกว่า หรือความหมายคือทุบทิ้งทั้งตึกแล้วสร้างใหม่ สร้างใหม่จะอาจจะถูกกว่าต้องเช็คดูนะว่าอะไรมันเพราะตอนนี้มันยังไม่หยุดเรายังไม่ได้ ต่อให้สร้างใหม่หรือว่าจะซ่อมมันก็มีค่าใช้จ่ายที่สูง สูงอยู่แล้ว แน่นอน นะครับแต่ที่สูงกว่าก็คือการซ่อมแซมสถานี นี่แหละฮะเป็นคำถามต่อมา ดินเข้าไปเป็นหมื่นคิวเขาเป็นหมื่นแล้วนะครับ คือถ้าเราจะจินตนาการ เอาไปเป็นหมื่น ภาพว่า กิโล สถานีมันกว้างใหญ่ขนาดไหนอาจารย์ สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินตามมาตรฐานก็ยาว 200 เมตรนะครับกว้างก็แล้วแต่อันนี้ไม่ได้กว้างมาก เพราะว่าอย่างที่เรียน มันลึก เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้ เพราะงั้นก็กว้าง 20นะครับลึก 33นะครับก็เท่าไหร่อ่ะ600คูณความยาวเป็นแสนคิวในนี้ถ้างั้นยังรับดินได้อีกเยอะหนึ่ง ก็คือ ถ้า ดิน เกิด ที่มั ไม่ น ปิดยังไหลเข้าไปได้อีก ดินที่มันไหลไปทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ยนะที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อแล้ว ดิน ก็ ที่ไหลไปคำนวณแล้วประมาณเป็นหมื่นคิว แต่ในสถานีเนี่ยจุดินได้เป็นแสนคิว ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่ปิดรูนี้ มันก็ไหลก็ต่อไปได้อีกเพราะมันมีช่องว่างอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่ต้องหาวิธีอุดรูนี้ให้ได้ครับ มันจะมีโอกาสไหมอาจารย์ครับทั้งสองท่านว่ามันจะไหลจากจุดอื่นนอกเหนือจากรูนี้ ไม่ เพราะว่าข้างบนปิดหมด หมายถึงข้างๆไม่มี ไม่ปิดหมดไม่ปิดหมดนะครับเข้าทางนี้ทางเดียว แล้วอยากจะเห็นรูปแล้วไปดูในพื้นที่มันเข้าทางนี้ทางเดียวอันนี้มันปิดหมด อ๋ออันนี้มันเป็นกล่องนะฮะ ใช่ครับ อันนี้คือเราแค่เปิดมาให้เห็น ใช่ครับ ว่าด้าน เปิ ใน ด เป็นยังไง เปิดให้ แต่จริงๆมันคือ ปิดหมด อ๋อ เป็นกล่องปิดครับ แสดงว่ามีแค่จุดเดียว ใช่ คือ ค จุ รั ด บ นี้ ใช่ครับ แล้วอย่างที่อาจารย์วัชรินทร์บอกคือรอให้มันไหลจนมันสมดุลกัน จนมันหยุดอะคือตอนนี้ไปพยายามทำให้มันหยุดนี่ยากดินมันน้ำหนักมันเยอะ แล้วปริมาณมากด้วย เพราะฉะนั้นเราจะไปเบรกมันทำยังไงล่ะเจ้าเครื่องจักรหนักเข้าไปก็ไม่ได้เครื่องจักรหนักไปยิ่งเร่งให้มันพังเร็วเพราะมันเป็นน้ำหนักไปเพิ่มแล้วทำยังไง อาจารย์วัชรินทร์หมายถึงว่าพื้นที่ของหลุมยุบเนี่ยมันหยุดต้องรอหยุดเองนะครับไม่ได้หมายถึงตรงนี้ ตรงนี้รอให้หยุดเองไม่ได้ เพราะเราหยุดเองเนี่ยพื้นที่ตรงนี้มันเยอะไงฮะมันจะ ไม่ไหลหยุด มันก็ไหลไม่หยุด มัน เพราะงั้นต้องหาวิธีปิดตรงนี้ แต่ปิดตรงนี้ก็ไม่ง่ายเพราะว่าตอนนี้ก็คาดว่าดินมันอาจจะบังหลุมอยู่ ยากเหมือนกัน ถ้าสมมุติเราเข้าไป ถูกต้องครับ การเข้าไปข้างในเอาเครื่องจักรเข้าไป สมมุติเราไปขุดดินออกเพื่อเปิดที่จะรักษามันมันก็ยิ่งไหลออกมาอีกอะไรเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องวางแผน เป็น เยอะพอ เป็ ส น มคว ค ร วามยากและเป็นความซับซ้อน ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญจริง พี่ยุทธนาเคยเจอเหตุการณ์อะไรประมาณแบบนี้ไหม เจอ ดินถนนเราเคยเจอกันเนาะ ครับ ใช่ไหมถ ก็ นน ไม่หนักขนาดนี้ครับ เจอพวกอุบัติเหตุพวกเคนถล่มพวกเงี้ยเยอะเจออย่างสตงก็บ่แปลกอันนี้แปลกกว่า ถ้าเกิดยิ่งมีรถที่มีคนอยู่เนี่ยเก็บกู้ก็ลำบากเพราะดินสไลด์ตลอด ๆ อันตรายมาก ต้องใส่ชุดโรยตัวอย่างประชาก็มีการโรยตัวลงไปสำรวจครับ
เข้าใจว่ามีความพยายามลงไปเพื่อที่จะไปยึดสลิงกับรถคันหนึ่ง ใช่ ไหม ใช่ คันสีขาวที่ตกอยู่อะ ถูกครับ แต่เผอิญระหว่างทำ ดิน ก็ สไลด์ สไลด์ลงมา ครับ เพราะตอนนี้หน้างานคือห้ามเลยปะหยุดสั่งว่าไม่ให้เข้าเลย ก็ ปะ ตอนนี้ใช้พวกกล้องพวกอะไรส่องอยู่ เพื่อความส่องเรื่องความปลอดภัยอยู่ อ่าฮะ ครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพตรงนี้หน่อยนะฮะรถคันนั้นนะรถคันสีขาวนะไปดูกันหน่อยครับ เข้ามาดูโต๊ะด้วยเข้ามาดูโต๊ะด้วย โหนี่น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ใช่ครับ น่ากลัวมาก เป็นความเสี่ยงก็ถึงบอกผมถึงการเด็กออกมาก่อนเพราะสิ่งไม่เซฟไม่ปลอดภัย บางพื้นที่เราไปยืนเนี่ยถ้ามันยุบมาไม่คุ้ม ตอนนี้คือปากห่างที่มันเป็นหลุมอะครับเราต้องกันออกมากี่เมตรนะฮะจากปากหลุมเลยอะ โอ้ ก็เยอะอยู่ ตาม คือ ตามทฤษฎีนี่เขาบอก2 เท่าของความลึก แต่ในทางปฏิบัติถ้ามากกว่านั้นได้ก็ดี 2 เท่าความลึกที่ท่านนายกว่าก็ 40 เมตรอะเพราะมันลึก อ่า 20 ตอนนี้มัน 40 เมตรแล้ว แต่เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันเท่าไหร่ จนกว่าดินมันจะสมดุลด้วยตัวมันเอง เอาอย่างนี้ถ้าสถานีตำรวจนี่คือ3 เสนใช่ไหมฮะอันนี้คือตรง ground zero เลยแหละ อันเนี้ยเสี่ยงละจะถล่มนี่ถล่มแหล่นะครับคุณผู้ชมครับ ใช่ครับ แต่ในละแวกนั้นมันมีอาคารอื่นๆอีกปะ มีโรงพยาบาล โรงพยาบาล โร อี ง ก พยาบาล โรงพยาบาล อี ว ก ชิระ ใช่ไหมโรงพยาบาล แล้วก็มี วชิระ แฟลตตำรวจด้านหลัง เสี่ยงไหมครับ เสี่ยงสิครับ แต่ตำรวจด้านหลังเสียง เสี่ยง เพราะว่า เสี่ยง อันนี้มันไปลึกแล้ว มันอาจจะพังไปถึงแฟลตตำรวจได้ แต่แฟลตตำรวจเท่าที่ดูคงไม่ถึงขนาดถล่มแต่มีความเสี่ยง ผมก็เลยแนะนำว่าต้องติดตั้งอุปกรณ์ วัดใกล้ชิดจะได้ย้ายได้ทัน นะครับ ถ้าเกิดเรารู้ว่ามันจะเกิดภัยพิบัติ เรายังพอช่วยตัวเองได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่รู้เลยเพราะตาเปล่ามองไม่เห็น ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวนี้ต้องติดตั้งอุปกรณ์โดยรอบแล้ว และอุปกรณ์เดี๋ยวนี้เนี่ยส่งเข้ามาทางมือถือก็ได้แล้ว จะได้รู้ล่วงหน้าว่ามันเริ่มไหลมากขึ้น อุปกรณ์วัดอะไรครับ อาจารย์ขอความรู้แบบ เนี่ยคือ เด็ก ดินนี่ใช่ไหมฮะ อ่าฮะ เราปักลงไปเลย อ่าฮะ นะครับ พอดินมันเคลื่อนตัวปั๊บอุปกรณ์นี้มันจะเอียง อ๋อ เพราะงั้นมันจะส่งสัญญาณมาว่ามันเอียงแล้ว อ่าฮะ เราจะได้รู้ว่ามันเอียงตรงไหน ก็จะปักตลอดแนวถนนรอบ เหมือนเรานึกถึงหลอดกาแฟแต่ยาวๆนะเสียบลงไปถ้าแบบถูกที่สุดก็คือใช้คนวัด ก็มันจะมีลูกล้ออเราก็จะแหย่เข้าไปในท่อนั้นแต่ตอนเราฝังท่อปุ๊บผมลงไป เราก็บอกว่าอ๋อท่อมันตรง พอวันรุ่งขึ้นมาแหย่ปุ๊บเฮ้ยตรงกลางมันเอียง เราก็รู้ละคือดินเนี่ยเวลามันพังเนี่ย มันอย่าไปคิดว่าอ๋อข้างบนไม่เป็นไรไปฝังหมุดข้างบนไม่ใช่ ดินเวลามันพังบางทีมันเคลื่อนข้างล่างข้างบนเนี่ยอยู่เฉยๆ ลึกหน่อย แต่ข้างล่างมันไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องใช้ท่อลงไปลึกๆ แล้วก็วัดว่ามันมีการเคลื่อนตัวไหม ทันถ้าสมมติอย่างที่อาจารย์เอบอกเราฝังพวกนี้ ทำทัน เยอะๆเลย ที นะ ได้สบาย ทันทีนะตอนนี้ ได้ครับ มันทันไหมฮะ ทันที่จะบอกว่าเฮ้ยอพยพสมมติเกิดอยู่ เราบอกไม่ได้ แต่ว่าการฝังใช้เวลาไม่นานต้องทำเดี๋ยวนี้เลย มันเตือนภัยเราไง ครับ เป็นการเตือนภัยอย่างไรตอนนี้ก็ต้องคิดถึงชีวิตทรัพย์สินคน ใช่ ถ้ามันออกอาการว่าเฮ้ยมันเคลื่อนนะ จะได้รู้ว่าเดี๋ยวมันอาจจะพังอีกก็คนที่อยู่ใกล้ก็รีบๆออกไปไกลอีกเราไอ้พวกกู้ภัยทั้งหลายก็ แล้ว อย่า สา เพิ่ง มารถ อยู่ ที่จะ ออกไป แล้วสามารถจะเขียนแผนที่ความเสี่ยงได้ ถ้าเกิดตรงเนี้ยถ้าเกิดมันยังเอียงอยู่เนี่ยก็เป็นพื้นที่ความเสี่ยง แต่ถ้าเกิดปักแล้วมันนิ่งอยู่ 2-3 วันก็รู้แล้วพื้นที่ตรงนี้ปลอดภัย ดังนั้นอุปกรณ์นี้ท่านนายกกับผมเห็นตรงกันว่าต้องรีบติดตั้งโดยด่วน ใครต้องเป็นคนติดตั้งครับ ก็เนี่ยครับผู้รับเหมานะครับ อ้าวอันนี้แหละความยาก นะครับทีมงานเขาต้องติดตั้งตาม TOR อยู่แล้วนะตามปกติ เขาต้องมีอยู่แล้ว ฮะ การก่อสร้างใต้ดินต้องมีอุปกรณ์อย่างที่ท่านนายกวัชรินทร์กับผมแนะนำต้องมีอยู่แล้ว แต่เขาต้องติดเพิ่มตอนนี้โดยด่วน คำถามต่อมาคุณผู้ชมครับ งานนี้ใครต้องรับผิดชอบ รับผิดชอบอย่างไร ขอบเขตการรับผิดชอบขนาดไหน และตกลง1 ปี
ที่ท่านนายกบอกนะครับว่าอาจจะต้องใช้เวลา1 ปีท่านนายกอนุทินนะครับในการซ่อมแซมตรงนี้ท่าน2ท่านมองยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวช่วงหน้ากลับมาฟังคำตอบครับสักครู่เดียวครับ จุดพิเศษของเขาก็คือมีเนื้อที่มีสีแดงนะคะแล้วก็ลักษณะเด่นเนี่ยก็คือผิวข้างนอกของเขาเนี่ยก็คือจะมีปุยฝ้ายนิดนึงนะคะเหมือนผ้าสักหลาดที่ใบของเขาเนี่ยก็จะมีขนเหมือนกันอยู่ใต้ใบแบบนี้จะมีคำถามอยู่บ่อยๆนะคะว่าส้มโอทับทิมสยามเนี่ยเราจะเก็บได้ตอนไหนกี่เดือนนะคะเรานับตั้งแต่เริ่มเป็นดอกขาวๆเลยนะคะจนถึงลูกมาประมาณนี้คือช่วยเข้ามาอุดหนุนสินค้าของสวนคำสิงนะคะผ่าน Thailand Food Mart ได้ตลอดนะคะทั้งปีมีสินค้าตลอดค่ะสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric กลับกันต่อนะครับถกไปเถียงคุณผู้ชมครับจากรายงานเบื้องต้นนะครับพื้นที่ที่เกิดเหตุคุณผู้ชมของขออนุญาตอ่านนะครับก็คืออยู่บริเวณโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับช่วงเตาปูนราชบูรณะนะซึ่งมีพิธีลงนามสัญญาก่อสร้างเมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2565 โดยมีการแบ่งการก่อสร้างออกเป็น 6 สัญญาด้วยกันนะครับมูลค่ารวมกว่า 82,000 ล้านบาทโดยจุดที่เกิดเหตุคุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของสัญญาที่ 1ซึ่งเป็นงานออกแบบและก่อสร้างอุโมงค์ทางวิ่งและสถานีใต้ดินช่วงเตาปูนหอสมุดแห่งชาติมีระยะทางประมาณ 4.8 กิโลเมตรมูลค่ากว่า 19,430 ล้านบาทโดยมีผู้รับจ้างคือ CKST PL Joint Venture นะฮะซึ่งประกอบไปด้วยบริษัทชอการช่างจำกัดมหาชนและบริษัทชิโนไทย Engineering and Construction จำกัดมหาชนคุณผู้ชมครับแน่นอนผมถามแหละใครต้องรับผิดชอบมีคนคอมเมนต์เข้ามาเยอะแยะบอกว่าอ้าวก็คนสร้างเด็กก็ต้องรับผิดชอบถูกต้องไหมฮะนั่นคือประเด็นหนึ่งรับผิดชอบขอบเขตมากน้อยแค่ไหนอย่างนั้นอันนี้เป็นเรื่องของกฎหมายกันไปนะครับแต่ที่ผมอยากจะถามอาจารย์ทั้งสองท่านปีหนึ่งซ่อมอย่างที่ท่านอนุทินบอกใช้เวลานานขนาดนั้นไหมครับ คือ ถอนหายใจเลยฮะดร.เอคือจะให้คือหนึ่งเป็นงานยากนะเป็นงานยากมาก ครับ เพราะว่าดินเข้าไปมหาศาลแล้วแต่นั้นก็ต้องจัดการดินข้างในแค่ตัวสถานีเองก็ใช้เวลานะครับจะมาแก้ปัญหาจุดข้อต่อเนี่ยก็ต้องใช้เวลาอาคารที่กำลังจะพังก็ต้องใช้เวลานะครับแต่ทางเทคนิคแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเรารู้สาเหตุชัดเจนนะครับมีกระบวนการที่เข้าไปแก้ไขนะครับอย่างชัดเจนเนี่ยอาจจะไม่ถึงปีแต่ที่บอกสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับเอาสัปดาห์หนึ่งผมเป็นคนแค่มันมีข่าวที่ญี่ปุ่นไม่ได้มันคนละอาจจะคนกันแล้วได้เอาเป็นว่าจากประสบการณ์ในฐานะวิศวกรอุโมงค์คนหนึ่งเนี่ยคงใช้เวลาหลายเดือนนะครับแต่ว่าจะกี่เดือนนั้นนะครับคงต้องไปดูรายละเอียดทั้งงบประมาณนะครับเรื่องของการออกแบบซ่อมแซมนะครับแล้วปัญหาพื้นที่โดยรอบรวมทั้งที่ท่านนายกกังวลก็คือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายด้วยอันนี้ก็เป็นปัจจัยทั้งหมดเท่ากับว่าคนที่อยู่บริเวณรอบๆตรงนั้นชีวิตตอนนี้เปลี่ยนไปเลยผมกระทบเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมอาจารย์วัชรินทร์ก็ย้ายออกดีที่สุดเพราะว่างานนี้เนี่ยเอาประเด็นแรกเลยเนาะอย่างที่เคยพูดแล้วว่าทำยังไงไม่ให้ดินไหลซึ่งอันเนี้ยคือการซ่อมเนี่ยเริ่มต้นมาต้องมานั่งประชุมแล้วถกกันนะมันจะต้องทำเขาเรียกขั้นตอนการก่อสร้างที่ดีว่าทำยังไงถึงจะไม่เสี่ยงผมยกตัวอย่างอย่างเช่นอันนี้คิดเร็วๆสมมุติเฮ้ยเป็นไปได้ไหมที่เราจะเอาพวกแผ่นเหล็กเหมือนชีทพายเสียบลงไปเลยตรงกำแพงเพื่อกันไม่ให้ดินไหลเข้าไปหรือบางคนบอกชอบเทคโนโลยีทางด้านกราวติ้งเอาน้ำปูนไปฉีดอัดอะไรคือมันมีวิธีที่จะทำให้หยุดได้แต่ก็ต้องค่อยๆคิดแล้วทำตรงนี้ก่อนแล้วทำอะไรต่อมาแล้วมาทำแผนแต่การที่หลุมเนี่ยดินในหลายหมื่นคิวเนี่ยนะคือนึกง่ายๆรถคาดว่ารถบรรทุกอาจจะต้องวิ่งกัน10 ล้อต้องวิ่งกัน 4-5,000 เที่ยวอ่ะมันไม่ใช่งานเล็กๆแล้ววัสดุที่จะเอามาถมการถมหลุมที่เป็นถนนเนี่ยไม่ใช่ดั้มปึ้งทีเดียวจบมันต้องดั้มเป็นชั้นๆแล้วก็มีการบดอัดต้องคัดเลือกวัสดุเพราะไม่งั้นอยู่ไปนานๆมันซุดเอาดินเหนียวมาเอาอะไรมาบดอัดไม่ดีมันซุดเพราะฉะนั้นขั้นตอนมันเยอะมากแล้วการก่อสร้างมันรีบมากไม่ได้แต่ที่สำคัญที่สุดคือก่อนที่จะลงมือสร้างเนี่ยมันต้องมาเถียงกันก่อนแล้วว่าใครเป็นคนออกตังค์ใครเป็นเจ้าภาพในการซ่อมหลายคนบอกก็นี่ไงก็บริษัทไงคุณทินไม่น่าถามเลยก็บริษัทก่อสร้างสิก็เขาก็ต้องเป็นคนจัดการคือผมว่าค่าซ่อมนี่ไม่รู้สิอาจจะเป็นหลายพันล้านเลยเขาก็คงจะต้อง
หาข้อสรุปให้ได้ชัดเจนก่อน ปกติจะต้องมีประกัน คันนี้อยู่ที่บริษัทถ้าบริษัททำประกันแบบไม่เสียดายทำประกันไว้ อันนี้ก็จบบริษัทประกันก็แบกไป แต่ถ้าไม่ได้ทำประกันเนี่ยก็ต้องผมกลัวว่าจะเถียงกันยาวเหมือนกันว่าความผิดอยู่ที่ใคร น่าจะต้องมีประกัน เพราะว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยเขาก็ต้องป้องกัน บังคั ตั บ วเองไว้ ต้องให้ผู้รับเหมาเนี่ยนะครับทำประกัน แต่ความหมายก็คือว่าพี่ยุทธนาเส้นทางนั้นพี่เคยไปบ่อย ไปบ่อยครับ ถูกต้องฮะ ใช่ครับ มันเป็นเส้นทางจราจรที่คน ขับข้างอยู่ ขับ แล้ว ข้างอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะ ครับ แต่เหมือนเมื่อเช้าเหมือนว่ามันตามภาพข่าวคือมีน้ำท่วมอยู่แล้ว แล้วก็การรถอยู่ดีมันก็ค่อยมันไม่อยู่ดีปุ้มไปเลยมันก็ค่อยยุบเขาอาจจะป้องกันอยู่แล้วว่ารถให้ผ่านน้อยที่สุด เพราะเหมือนว่ามีช่วงน้ำท่วมเนี่ยเขาปัดไปใช้อีกเลนหนึ่งเลนที่ติดกับสนแต่พอช่วงยุบเนี่ยเหมือนเขากั้นรถเรียบร้อยหมดแล้วครับ เดี๋ยวมันจะมีคลิปนะทีมงานมีไหมฮะเอาขึ้นมานิดนึงที่เป็นช่วงตอนเช้าตรู่เลยประมาณสักตีห้า เนี่ยช่วง ที่มี น้ำท่วมอะ น้ำเริ่มออกมาแล้วก็จะเป็นภาพก่อนเนี่ยนี่อันนี้ถูกต้องไหม ครับ ที่พี่ยุทธนายกำลังพูดใช่ไหม ใช่ครับ ก็เท่ากับว่ามีบางช่วงเขาก็ให้เบนเส้นจราจรไปที่อื่น ใช่ครับ ก่อนที่มันจะยุบ ใช่ แสดงว่าเขาเริ่มรู้ว่ามันมีปัญหาเนี่ยมัน ผมว่าน่าจะรู้ตัว ปกติมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมทางมันเป็นหลุมเนี่ยมันคล้ายๆเป็นเนิน มันไม่ได้เป็นอย่าง ป นี้ กติ ใช่ไหม เป็นเรียบๆอยู่แล้วครับ ปกติทางนี้แล้วก็รถติดมากด้วย หน้าลงมาไว้ได้เนี่ยช่วง7 โมงรถติดมาก โชคดีนะไม่ถล่มมาตอน นี่ ใช่ ไง ค ฮะ รับความโชคดีก็คือไม่ถล่มตอนที่รถติดเย มาก อะ แน่ ใช่ถ้าถล่มตอน โอ้สูญเสียมากครับ ทั้งโอ้โหไม่อยากนึกภาพนะทั้งรถนักเรียนทั้ง ใช่ครับ โอ้โหผู้ปกครองมาส่งนักเรียน ๆ ท่าน โรง เนี่ย เรียนเยอะด้วย เนี่ย เนี่ พี่ ย ๆเขายืนตรงนี้ เนี่ย โดยที่ไม่รู้เลยนะว่าอีกประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงจากนั้นน่ะที่เขายืนอยู่เนี่ย ครับ มันจะปุ้งลงไปเลยอะคือจุดนี้เลยใช่ไหมพี่มันล่วง ใช่ครับ เป็นหลุมเป็นบ่อลงไปเลยเนี่ย เนี่ยเขาปัดรถมา ตอนนี้สันนิษฐานว่าท่อประปา ท่อประปาแตก เรียบร้อยแล้ว ดินข้างล่างท่อประปาเนี่ยเป็นหลุมแล้วนะครับดินเริ่มไหลเข้าสู่ตัวสถานีแล้วครับ อาจารย์วัชรินทร์ด้วยความเคารพนะคืออันนี้มันเป็นสัญญาณเตือนแล้วใช่ไหมฮะ สัญญาณเตือนอย่างแรง แต่นี่คือสัญญาณเตือนอย่างแรง แต่คนคิดไม่ถึงแหละยิ่งช่วงนี้ช่วงหน้าฝนไง หน้าน้ำ คือถ้าเกิดว่าเป็นหน้าแล้งทุกอย่างแห้งสนิทแล้วมีน้ำนี่คนจะรู้แล้วเฮ้ยมันมาจากที่ไหนท่อประปาแน่ๆคนจะบอกท่อประปาก่อนเลยแต่อันนี้มันหน้าฝนไงเพราะน้ำท่วมเป็นเรื่องที่คนมีความรู้สึกว่าก็ปกติไง อันนี้อาจารย์วัชรินทร์มีเหตุผลนะในตรงนี้ก็คืออาจจะมันเกิดน้ำท่วม ก็ถูก น้ำขังแต่คำถามก็คือว่าถนนมันไม่ได้เรียบไงเพราะพี่วัชรินทร์บอกว่าปกติตรงนี้มันเรียบถูกต้องไหมฮะ ใช่ครับ แล้วนี่มันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นแอ่งลงมา สัญญาณเตือนเหล่านี้อย่างที่อาจารย์บอกนี่คือสัญญาณเตือนอย่างแรง และคนที่เกี่ยวข้อง คนที่รับผิดชอบ เขารู้หรือเปล่าว่าเฮ้ยนี่เป็นสัญญาณเตือนอันตรายนะ ถ้ารู้ได้ทำอะไรแล้วหรือเปล่า แล้วถ้าไม่รู้ทำไมถึงไม่รู้ หรือรู้แล้วยังไม่ทำอะไร เพราะว่าสถานีต้องมีคนเฝ้า นี่ ถ้า ไง โดน ฮะ ยุบในสถานีต้องบอกก่อนมันทะลักเข้ามาแล้ว โอเค อย่างนี้คุณผู้ชมผมขออนุญาตคุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ตอนนี้นะครับเทโรดิจิทัลใน YouTube นะครับ Facebook ไปที่ถกไม่เถียงกับ Facebook CH HD News นะเดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อในช่วงออนไลน์นะครับ เดี๋ยวจะมาขยี้ขยายให้ชัดเจนนะฮะว่าตกลงใครต้องรับผิดชอบและซ่อมยังไง และคนที่ใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นนะครับ โดยเฉพาะโรงพยาบาลวชิระพยาบาล ต้องระวังขนาดไหน โอกาสเกิดไม่อยากให้พูดเลยนะฮะคุณผู้ชมไม่อยากพูดไม่อยากคิด แต่ว่าฟังอาจารย์ทั้งสองท่านในช่วงหน้ากับคุณยุทธนาด้วยครับเจอกันในออนไลน์นะครับขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านครับ ขอบคุณ ยุทธนา ค ค รั รับ บผมไม่เถียงครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับกลับมากันต่อครับคุณผู้ชมครับรายการถกไม่เถียงนะครับยังอยู่กับคุณยุทธนานะฮะซึ่งท่านเป็นผู้ช่วยหัวหน้าแผนกบรรเทาสาธารณภัยมูลนิธิป่อเต็กตึงนะครับแล้วก็อาจารย์นะฮะดรสุชัชชวีนะครับแล้วก็อาจารย์วัชรินทร์นะครับเป็นนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คุณผู้ชมครับพูดคุยกันอยู่คุณผู้ชมโหวตให้เราหน่อยได้ไหมฮะเรามีคำถามที่ถามท่านอยู่นะครับเราถามว่าคุณคิดว่าภาครัฐจะเรียกร้องความรับผิดชอบจากใครได้ไหมไม่เนาะคุณคิดยังไงฮะเรียกได้กับเรียกไม่ได้โหวตกันเข้ามาหน่อยคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร เพราะว่าเรื่องของกฎหมายก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับ แน่นอนแล้วฮะคนที่ต้องถูกพุ่งเป้าคำถามพุ่งเป้าแรกก่อนก็คือคนที่ก่อสร้างถูกต้องไหมครับว่าคุณก่อสร้างอะไรยังไงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ใช่ไหมครับอันนี้คือไม่ได้ไปโทษทางด้านของบริษัทนะแต่เขาก็ต้องไปหาข้อยุติให้ได้หาข้อเท็จจริงให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์ครั้งนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองถ้าจะต้องทำปีหนึ่งอาจารย์บอกว่ามีโอกาสแต่หลายๆเดือนหมายถึงว่าต้องเป็นเดือนต้องเป็นหลักหลายเดือน ใช่ครับ แต่วิธีการทำอาจารย์วัชรินทร์บอกมันไม่ได้ง่าย มันยากมากๆ มันก็เลยกระทบมาถึงประเด็นที่ 3ผมจะพูดคุยก็คือว่าคนที่อยู่ในระแวกนั้นพี่ยุทธนาบอกว่าเส้นนี้
เขาใช้กันเยอะมาก ใช่ครับ การจราจรนึกออกว่าต้อง ครับ ผ่านไปเพื่อที่จะไปโรงเรียนไปโรงพยาบาลไปแล้วก็แล้วแต่ ใช่ เนี่ยใช้กันเยอะมาก เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่ใช้ถนนเส้นนี้ แล้วอยู่ระแวกนั้นน่ะบ้านอยู่แถวนั้นน่ะกระทบหมดเลยกับเหตุการณ์ครั้งนี้ ชีวิตนี่คือเปลี่ยนผมใช้คำนี้นะชีวิตเปลี่ยนวิถีชีวิตเปลี่ยน เปลี่ยนมากเลย เปลี่ยน ใช่ เพราะว่าการจราจรการเดินทางทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด ใช่ครับ กระทบกันหมด แล้วโรงพยาบาลนี่คือสิ่งที่ผมทิ้งท้ายในช่วงหนึ่งของทีวีก็คือเป็นห่วงมากที่สุด เพราะโรงพยาบาลก็จะมีคนไข้ใช่ไหมฮะมีคุณหมอมีพยาบาล มีผู้ช่วยพยาบาลมีทุกคนจะต้องมาอยู่ที่นี่แล้วก็เป็นสถานที่ที่เรารักษาคน ใช่ครับ ให้หายจากโรคแล้วก็ยังมีคนป่วยที่ต้องนอนโรงพยาบาล ถูกต้องครับ นะครับบางท่านที่อาจจะป่วยแล้วยังไม่ได้นอนโรงพยาบาลอาจจะไปเลือกใช้สถานที่อื่นก่อนถูกต้องไหมฮะแต่คนที่ยังอยู่นี่สิครับ อาจารย์ทั้งสองท่านครับมีความกังวลเหลือเกินสำหรับอาคาร ใช่ จะได้รับผลกระทบไหมฮะจากเหตุการณ์ครั้งนี้อาจารย์วัชรินทร์ก่อนก็ได้ โรงพยาบาลใช่ไหมฮะ ฮะ คือมันตอบยากนะ คือดินเนี่ยพฤติกรรมของมันเนี่ยเดายาก คนที่ทำงานด้านดินจะรู้ว่ามันมีความแปรปรวนเยอะมีความเสี่ยงเยอะ ครับ แต่คราวนี้ผมว่าดีที่สุดก็คือการป้องกันและพิสูจน์ว่าอันตรายหรือเปล่า อย่างที่บอกติดเครื่องมือวัดซะไอ้ระยะหลุมเจาะระหว่างหลุมเจาะไปถึงโรงพยาบาลกำแพงรอบๆโรงพยาบาล ติดตั้งเครื่องมือไป มันไม่ได้แพงมากมายก็เพื่อชีวิตของคน แล้วถ้าเกิดมันรายงานออกมาว่าเฮ้ยมันเคลื่อนนะ ก็จะได้เตรียมเพ่นกัน มันต้องมันต้องติดตามทุกๆชั่วโมงป่ะครับเป็นรายชั่วโมงเพื่อที่จะเห็นความแตกต่าง ถ้าในวินาทีนี้นี่มันต้องแทบติดตามตลอดเวลาเลย อ๋อคือดูตลอดเวลา ต้องดูตลอดเวลาเลย เพ สม ราะ มติ ว่า ชั่วโมงแรกมาถึงครึ่งชั่วโมงผ่านไปเฮ้ยมันมีความ อ่ะ มันไม่เลยเปลี่ยนไปนิดนึงนี่คือต้องขยับตัวละ เช็คคือข้อดีคือถ้าเกิดมันไม่เคลื่อนตัวเราจะได้ไม่ต้องเป็นกระต่ายตื่นตูมไงโอเค ยังอยู่เพราะการย้ายคนไข้โดยเฉพาะคนไข้วิกฤตนี่ผมว่าเป็นเรื่องใหญ่ ใช่ครับ เรื่องใหญ่มากคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราติดตั้งเครื่องมือวัดแล้วมันไม่แสดงอาการ เราก็จะสบายใจว่าโอเคอยู่ไป โอเคนั่นคือประเด็นที่หนึ่ง ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่ามันเริ่มมีอาการก็คราวนี้ก็ต้องไปกันละ ก็ต้องมีแผนสำรองแล้วแหละ ใช่ใช่ ถูกไหมอาจารย์ เพราะถ้าไม่ติดเครื่องมือวัดเนี่ยมันอยู่บนความเสี่ยงไง โอเค ใช้ความเสี่ยงอาศัยความน่าจะเป็นมันจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ เครื่องมือวัดนี่คนที่ติดมันก็ต้องเป็นบริษัทที่เขาก่อสร้างมา ก็ อันนี้คือผมถามคือผมอยากรู้เฉย ผมไม่แน่ใจนะปกติแล้วเนี่ยงานก่อสร้างใต้ดินขนาดใหญ่เนี่ยตาม TOR จะต้องมีการระบุเรื่องการติดตั้งเครื่องมือวัด ถ้าเป็นงานที่มีมาตรฐาน ซึ่งงานนี้งานระดับเป็น ๆเอาเนี่ยโอ้โหเนี่ยระดับประเทศอ่ะ มันก็ควรจะมีการติดตั้งเครื่องมือวัด แล้วก็มีการรายงานผลด้วยว่าเกิดอะไรยังไง คือให้สบายใจคือ TOR ของรัฐเนี่ยผู้รับเหมาต้องได้เงินไปเยอะนะครับโครงการใหญ่เขาก็ต้องเอาเงินจำนวนหนึ่งเนี่ยไปติดตั้งอุปกรณ์วัดนะครับเขาจะต้องมีบริษัทข้างนอกมาวัด และระหว่างวัดเนี่ยนะครับก็ต้องส่งให้วิศวกรควบคุมงาน และเจ้าของงานคือรฟมมันก็จะมีการนะครับตรวจสอบตลอด แล้วก็อยากจะย้ำให้สบายใจว่าเพิ่งกลับจากโรงพยาบาลวชิระนะครับตรงนั้นเนี่ยคือตึกทีบังกรยังอยู่ดี เนื่องจากว่าตึกทีบังกรนั้นมีเสาเข็มลึกลงไป50 เมตรเขาไม่ได้อยู่บนดินเขาอยู่บนเสาเข็มที่ลึกมากๆแต่ครั้นั้นก็ต้องทำตามท่านอาจารย์วัชรินทร์ก็ต้องไปตรวจวัดนะครับซึ่งทางโรงพยาบาลก็มีวิศวกรที่เข้มแข็ง แล้วก็มีผู้รับเหมาซึ่งก่อสร้างอะไรอยู่ระแวกนั้นเขาก็ส่วนที่กำลังลงมาช่วยในปัจจุบัน ให้ประชาชนได้สบายใจ แสดงว่าโอเคพูดได้อย่างปลอดภัยไหมครับว่าโรงพยาบาลตอนนี้ยังไม่ต้องกังวล ยังไม่ต้องกังวล แต่ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ โอกาสที่จะพังหรือโอกาสที่จะเอ็นมาแบบสถานีตำรวจนครบาลสามเสนนั้นไม่ใช่แบบนั้น คุณผู้ชมเอาCG ขึ้นมาอีกทีนึงได้ไหมฮะอันที่เป็นที่สั่งอพยพมารัศมี 3-500 เมตรเมื่อสักครู่เนี่ยพิยุทธนา ครับ นี่มันวงกว้างมากนะครับ เนี่ยอพยพชาวบ้าน ก็ ในพื้นที่เสี่ยงถนนสุดเนี่ย 100 เมตร 300-500 เมตรเลยเหรอ ก็ชาวบ้านเนี่ยสามารถถ้าอพยพเนี่ยผมว่าชาวบ้านสามารถไปเองได้ แต่ถ้าโรงพยาบาลสั่งอพยพเนี่ยน่ากลัว เรื่องใหญ่ แต่ใช่แต่เราก็เตรียมความพร้อมครับทุกหน่วยงานที่เป็นระบบการแพทย์ของศูนย์เอราวัณเนี่ย ฮะ แม้กระทั่งมูลที่ปอยตึงเองเนี่ยก็เตรียมความพร้อมเรื่องของการอพยพ แค่ว่ารอคำสั่งเท่านั้นเอง แต่ตรงนี้คือมันเป็นนอกเหนือจากโรงพยาบาลนอกเหนือมันมีโรงเรียนอยู่ในนี้ด้วยไหมรัศมีเนี่ยพี่ยุทธนา ก็ตรง พอ ใก นึออ ล้ๆก็ตรงแยกสังฮีก็มหาวิทยาลัยดุสิตตรงนั้นอยู่แล้ว อ๋อ ครับเลยไปหน่อยก็น่าจะเป็นโรงเรียน เด็กทะเบียนแล้ว ใช่ครับ ไหมฮะ ใช่ มีโรงเรียนเยอะครับ ตรงนั้นโรงเรียนเยอะ 3-500 เมตรนี่พอไหมฮะหรือว่าเยอะไปหรือว่ายังไงฮะ โอ้โหพูดยากแต่ว่า 3-500 เมตรนี่เยอะมากนะ
เยอะๆ นะครับ ผมว่า สำหรับ เยอะ ผมแล้วผมคิดว่า ระยะสัก 200 เมตรเนี่ยน่าจะ อยู่ควบคุมอยู่ใน พอได้ โอเค 500 เมตรอาจจะกว้างไปนิดนึงแต่ว่าเพื่อความปลอดภัย เรากันไว้ดีกว่าแก้อย่างน้อยในระยะนี้ ใช่ครับ ปัจจัยที่จะทำให้มันน่ากลัวคือ ก็วันฝนตกนะฮะ ฝน แล้วก็ปิดรูไม่ได้เนี่ย ฝนตกแล้วปิดรูไม่ได้เนี่ยคือน่ากลัว คือ ดังนั้นต้องปิดรูนะครับ ฝนเนี่ยห้ามไม่ได้ แต่ว่าการปิด ไอ้ รู โมเดลผม เนี่ย ไปไหนแล้วเนี่ย นี่ อ๋อ ได้ครับเนี่ยนะครับ ปิดรูคือไอ้ เป็นรูนี้ ไอ้รู นะครับ ไอ้รูนี้ ตอนนี้เขาก็เอากระสอบทรายลงมานะครับ แต่อาจจะมีเป็นแผ่นเหล็กแผ่นอะไรเนี่ยนะครับยกตัวอย่างตัวสับผมก็ได้ นี่ เนี่ยลงมาปิดตรงเนี้ยก็อาจจะได้ อาจจะหย่อนลงมาก็มีหลายวิธี แต่อย่าให้มันทะลักเข้าไปอีก เพราะมันมีพื้นที่ทะลักอีกเยอะดังนั้นมันก็จะไหลไปเรื่อยๆ ยิ่งฟ้าฝนอีกนะครับดังนั้นต้องปิดตรงนี้ และเราสองคนเห็นตรงกันว่า รีบติดอุปกรณ์ตรวจวัด นี่ย้ำ โดยด่วน ครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 แล้วนะ สำ ฮะ คัญที่สุดเดี๋ยวนี้ ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามีหรือเปล่าอุปกรณ์นี้ แต่ก็ส่งสัญญาณไปนะครับว่าควรจะต้องมีนะฮะอาจารย์ทั้งสองท่านนั่งอยู่ตรงนี้ก็บอกแล้ว ค ว่า รับ ต้องมีนะฮะเพื่อความปลอดภัยเพื่ออย่างน้อยเราวัดแล้วเรารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไง ครับ ถูกต้องไหมฮะแต่โอเคละพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในระแวกนี้ในรัศมีประมาณสัก200 เมตรนะฮะประมาณนี้นะฮะ200 ถึง 300 เมตรเนี่ยก็เฝ้าระวังกันนิดนึงนะครับเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าถ้าฝนจะตกลงมาทีมงานช่วยดูพยากรณ์อากาศหน่อยได้ไหมครับว่าในวัน 2 วันเนี้ยฮะ2-3 วันเนี้ยจะมีฝนพยากรณ์ฝนลงมามากน้อยแค่ไหนอย่างไร เพราะตรงเนี้ยจะเป็นปัจจัยสำคัญเลยใช่ไหมอาจารย์ทั้งสองท่าน ใช่ครับ ใช่ไหมฝนลงมาเนี่ย แต่ดูข่าวเหมือนเขาเตือนนะครับ23 26เพราะว่าเราเตรียมความพร้อมเรื่องน้ำท่วมอยู่ โอเคพอถึงเราจริงๆเราก็ทั่วราชอาณาจักรนั่นในการที่จะบรรเทา ใช่เพราะว่า คม ตอน เดื นี้ ดร้ ผู้ใหญ่สั่งให้เตรียมพร้อมเรื่องน้ำท่วมด้วย ก็ดูพยากรณ์อากาศอยู่23 26พายุเข้า โอเคอ่ะต้องเฝ้าระวังคุณผู้ชม กลับมาที่ภาพน้ำท่วมตอนเช้าหน่อยไหมฮะก่อนตอนตี 5ฮะก่อนที่มันจะซุดนะครับจะถามอาจารย์ทั้งสองท่านนี่คือสัญญาณเตือน ใช่ สัญญาณเตือนที่ อันตรายมาก ตอนเนี้ยเราควรจะวิตกกังวลกับสัญญาณเนี่ยสมมติเกิดในเราขับไปเจอไซต์ก่อสร้างคล้ายๆแบบนี้ที่กำลังสร้างอยู่แล้วเจอน้ำขังๆแบบเนี้ยประชาชนจะนอยไหมเราควรต้องยังไงอาจารย์วัชรินทร์ คือจริงๆโอกาสที่มันจะท่วมแล้วพังลงไปแบบเนี้ยจริงๆอย่างนี้ไอ้การที่มันเกิดท่อแตกและน้ำท่วมเนี่ยผมคิดว่ามันเกิดจากการที่ดินมันไหลแล้วล่ะแล้วมันทำให้ท่อพัง ไม่ใช่ท่อพังแล้วทำให้ดินไหล ผมคิดว่ามันน่าจะเกิด เพราะว่าน้ำประปาแตกแค่ตรงนั้น แล้วทำให้มันพังในพริบตาไม่น่าจะเกิด แต่คราวนี้ ผมขออนุญาตอาจารย์นิดเดียวอาจารย์พูดประเด็นนี้ผมสนใจมากๆเลยอาจารย์บอกว่าไม่น่าจะเป็นท่อแตกแล้วก็ดินไหล อ่า น่าจะดินไหลมาก่อนจนทำให้มันท่อ ท่อมั มัน น ไม่มีแรงซัพพอร์ต ใช่ เมล็ดหัก ใช่ เลยแตกถูกต้องไหมฮะ ใช่ นั่นหมายความว่าดินมันไหลไปแล้ว ใช่ ดินมันไปแล้ว ดินมันไปไหน อนุมานว่า เข้าสถานีมันจะเป็น เข้าสถานี มัน งั้นคำถามต่อมา คุณผู้ชมไปตามผมนะ ครับ ถ้าเป็นอย่างที่เราอนุมานกันว่า ดินมันไหลก่อน ท่อค่อยหัก อืม ซึ่งอาจจะใช้เวลาพักหนึ่งเลยนะ ครับ เพราะท่อมันอาจจะแรงรับแรงอยู่ประมาณนึงอ่ะ มันดึงกันอยู่ อาจจะหลายชั่วโมงอ่ะหรือเป็นวันเราไม่รู้นะ ครับ แล้วค่อยหัก แสดงว่ามันไหลเข้าไปในนี้ ใช่ ใช่ ถ้าไหลเข้าไปในนี้ ไม่มีใครรู้เลยเหรอว่ามันมีดินไหลเข้าไปในเนี้ย อันนี้ต้องไปสืบดูมันอาจจะเป็นช่วงตอนกลางคืน แต่ตามหลักแล้วทุกสถานีต้องมีรปภต้องมีคนอยู่ นี่ไงฮะก็เลยเกิดคำถามมาว่าถ้าเป็นอย่างที่เราไม่ได้ยืนยันนะ แต่เรากำลังจะบอกว่า ครับ มีโอกาสจะเป็นอย่างนี้ขึ้น แล้วถ้ามีโอกาสผมก็เลยถามต่อไงว่าอ้าวแล้วถ้าไหลแล้วในนี้มันไม่มีใครรู้ก่อนเลยเหรอวะอันนี้ด้วยความเคารพผมถามแบบชาวบ้านที่คุณผู้ชมอาจจะชมรายการอยู่แล้วอาจจะคอมเมนต์เข้ามาบอก เป็น เฮ้ย ไปได้ที่ไม่มีคนเพราะว่า มันเร็วขนาดนั้น เขาสร้างแล้วแล้วก็สร้างเสร็จมาก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยเขายังไม่ได้มาทำงานรายละเอียดเลย อ๋อก็ปิดตายไป เขาก็เลย ไม่ผมไม่มีปิดตายไม่มี มันไม่ใช่ คือ ไม่ใช่ ไม่ ปิด ได้ ตาม คำอธิบายว่า หมายถึงว่า ในความ ปิดโดยที่ไม่ให้คนเข้าไป ผมคาดเดาว่ามันคงเป็นกลางคืนนะครับ อ๋อแสดงว่าใช้เวลาเร็วขนาดนั้นเลยเหรอฮะ มันควรคงเพราะสถานีใหญ่ก็อาจเขาต้องมีรปภข้างในข้างนอก อันนี้เป็นตามกฎต้องมี แสดงว่ามันไหลเร็วขนาดนั้นเลยเหรอฮะ อย่างนี้ แค่ ครับ คืนแค่ข้ามคืนไหลมาแล้วตรงนี้หักแล้วถล่ม คือสันนิษฐานนะจากประสบการณ์ แล้วก็ที่เราได้เรียนรู้มาเนี่ยนะครับ คือตอนแรกๆเนี่ยนะครับมันก็ค่อยๆขยับไหล ขยับมาที่เห็นไหมนะครับแต่พอถึงจุดมึงเนี่ยไอ้ผนังมันรับไม่ไหวมันแตกมาเนี่ยมันปื๊ดเลย มันอาจจะแค่นาทีเท่านั้นเอง อ๋อปืนแล้วก็ไหลพูดเข้าไปแล้วก็ ใช่ครับ ข้างบนก็รับน้ำหนักไม่ไหวก็ ใช่ ตึ้ง ครับ ถล่มลงมา ใช่ครับ มันอาจจะเป็นอย่างนั้น แต่คำถามผมถึงถามแม่อาจารย์ว่าไอ้ตอนที่มันค่อยๆไหลเข้าไปเนี่ยมันไม่มีใครเห็นเลยหรือ อันนี้เราสองคนตอบไม่ได้
อันนี้ก็ต้องไปสืบ ก็ตามทฤษฎีก็เป็นอย่างที่อาจารย์เอบอกแหละ ก็ต้องมีคนอยู่ตลอดเวลา ใช่ อันนั้นคือตามทฤษฎีเหมือนกับการก่อสร้างใหญ่ๆอันเนี้ยตามทฤษฎีคือคุณต้องมีติดตั้งเครื่องมือวัดถ้าทำไมไม่รู้อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ ถูก น่า ไหม ไป ฮะ สอบถาม ถูกไหมฮะผมถามแบบประชาชนนะ ถูกต้องครับ แทนใจคือแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้นะหมายความว่าแล้วพื้นที่อื่นๆล่ะเฮ้ยคุณผู้ชม สถานีใต้ดินนี้มันไม่ใช่มีที่นี่ที่เดียวนะที่กำลังก่อสร้างอยู่อ่ะมันมีหลายสถานีนะครับ อันนี้ก็เป็นบทเรียน บทเรียนราคาแพงมากเลยนะครับ จริง ๆ การออกแบบแล้วเทคนิคก่อสร้างเนี่ยผมว่าคนไทยก็ไม่ได้ด้อยกับใครหรอกเราอุโมงค์ที่ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาเราก็ยังทำมาแล้วนะอาจจะเป็นเพราะมันเสี่ยงมากก็เลยป้องกันกันเข้มงวดมากเลยนะอันนี้ก็อาจจะหละหลวมไปหน่อยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เรายังไม่มีคำตอบ แต่เรารู้เราสันนิษฐานสาเหตุ แล้วก็วันนี้รฟมเนี่ยก็สันนิษฐานตรงกับพวกเราครับส่วนว่าทำไมไม่มีใครรู้นะครับ อันนี้เนี่ยเราคงต้องให้คนกลางเข้าไปดู โอเคงั้นอีกนิดนึงนะฮะที่อาจารย์วัชรินทร์พูดที่ผมเบรกอาจารย์วัชรินทร์ด้วยความเคารพผมขออนุญาตนะฮะขออภัยอาจารย์พูดต่อเลยครับว่าที่ผมถามครับว่าสถานีอื่นๆเราต้องนอยหรือกังวลขนาดนี้ไหม ก็ส่งคนไปตรวจสอบได้ คือถ้ามันสร้างเสร็จแล้วมันใช้งานอยู่เนี่ย ผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาเพราะมันจะมีคนเยอะ แล้วสมมุติมันเกิดมีคราบน้ำมีรอยรั่วไหลมีอะไรมันจะมีคนเห็นนะมันจะมีคนเห็น แล้วก็หลายสถานีมันก็ใช้งานมาหลายปีแล้วล่ะมันก็น่าจะอนุมานได้ว่าปลอดภัย แต่ถ้าจะให้ดีตอนนี้ผมว่าถ้าเป็นรฟมตอนนี้ผมก็ต้องอะไรนะตื่นตูมหน่อยแหละผมก็ต้องส่งคนไปเช็คทั่วเลยแหละ ครับ ต้องส่งคนไปเช็คทุกสถานีทุกจุดที่คาดว่าจะเป็นจุดอ่อนต้องไปตรวจสอบแล้ว นั่นหมายความว่าถ้าเป็นอย่างที่ทั้งสองท่านอนุมานแล้วก็ทางรฟมคิดว่าจะเป็นนั่นหมายว่าคงตรงข้อต่อตรงนี้เป็นจุดเสี่ยง ข้อต่อของทางด้านวิศวกรรม ไม่ว่าเป็นท่อแก๊สท่ออะไรก็แล้วแต่ จุดต่อคือจุดที่อันตรายที่สุดเสมอทางด้านวิศวกรรม จุดต่อทุกอย่างนะครับ แล้วเราจะมั่นใจไอ้จุดต่อตรงนี้ สำรวจได้นะครับ มันมีมาตรฐานของมันสำรวจได้ไป เราจะ ดู มั่นใจ ได้ ในจุดต่อตรงนี้ยัง ใช่ครับ ได้ยังไงอ่ะ ครับรถไฟฟ้าใต้ดินทำมาเป็น100 ปี ในประเทศไทยก็เป็น10 ปี เรามีความรู้ประสบการณ์มีมาตรฐานคำถามที่เราสองคนถามก็คือทำตามมาตรฐานหรือไม่ มาตรฐานการก่อสร้างมาตรฐานการตรวจสอบมีหมดแล้ว ไปทำ อีกคำถามหนึ่งเป็นไปได้ไหมวัสดุที่ใช้ไม่ตรงตามที่มันควรจะเป็น ไม่ได้กล่าวหาแต่ถาม ผม เพราะว่าผมยกตัวอย่างเช่นตึกสตงที่พอถล่มมาปุ๊บเรามีการพูดคุยในเรื่องของสเปคของด้วยนะฮะอันนี้เป็นคำถามเฉยๆครับ คือ ไม่ได้กล่าวหา ของอุโมงค์เนี่ยผมว่าจริง ๆ พิสูจน์ง่ายกว่าตึกสตงนะเพราะสตงมันอยู่ในอากาศแล้วมันบุ้มลงมากองเนี่ยไม่รู้อะไรเป็นอะไร แต่อันเนี้ยมันสามารถเทรสได้ แต่ว่ามันจะต้องใช้คนที่เป็นกลางจริงๆหนึ่งคุณไปเอาข้อมูลจากการก่อสร้าง เอาตั้งแต่รายงานประจำวันรายงานประจำเดือน บันทึกต่างๆ มานั่งวิเคราะห์ แล้วก็ดูข้อมูลดูต่างๆเนี่ยนะดูสเปคดู TOR ที่การไฟฟ้ารฟมออกมาแล้วทำจริงทำอย่างไรแบบไหน คือมันจะต้องมีคนกลุ่มหนึ่งซึ่งอาจารย์เอกก็จะย้ำว่าต้องเป็นคนที่เป็นกลางเข้าไปดูคนที่ไม่เกี่ยวข้องเลยกับกระบวนการสร้างเนี่ยเป็น ด้วยครับ เ third party เข้าไปดู ผมตั้งข้อสังเกตว่า เพื่อที่จะหาข้อเท็จจริง ไอ้ซิลตรงเนี้ยเท่าที่เห็นนะไม่รู้ติดตั้งยังนะไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่มีคำตอบ เฮ้ย ยังไม่รู้ ถามจริง จริงมันอาจจะเป็นชั่วคราว อาจจะนะครับ อันเนี้ยผมอยากจะได้คำตอบเหมือนกัน เพราะถ้าเกิดมันเป็นซิลมาแล้วนะไม่ค่อยมีปัญหานะ ไม่ค่อยมีเลยยกเว้น ไม่ค่ มั อย น มีปัญหานะ ช่วยซึ่งไม่น่าจะช่วยหรอกพับบ้างอะไรบ้าง อันนี้ต้องไปอัน ผม นี้น่า บ จะ อกว่าอันนี้พิสูจน์ได้ไงแต่ว่า อันนี้น่าจะพิสูจน์ได้เร็ว เรา ว่า จะ มันมีหรือเปล่า เราจะเข้าถึงข้อมูลได้หรือเปล่า พวกรายงานการก่อสร้างต่างๆ ก็เลยต้องมีคนกลางไง คนกลางคนนั้นคือใครล่ะครับ ไม่มีไงครับมันก็ต้องมี คนกลางคนนั้นคือ องค์กร ใครค เพื่อความ รับ ปลอดภัย แม้แต่คำถาม สาธารณะ ที่เราถามนะอาจารย์นะด้วยความเคารพคำถามที่เราถามคุณคิดว่าภาครัฐจะเรียกร้องความรับผิดชอบจากใครได้ไหมไม่ได้บอกว่าจะเรียกร้องรับผิดชอบจากบริษัทหรืออะไรคือจะเรียกร้องความรับผิดชอบจากใครได้ไหมหมายถึงภาครัฐหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะครับ อันนี้มันเรื่องระดับประเทศนะฮะสรุปเขาจะเรียกร้องความรับผิดชอบจากใครได้ไหมนี่คือโหวตที่เราถามนะคุณผู้ชมโหวตกันเข้ามาได้นะฮะคุณคิดว่าได้หรือไม่ได้อย่างไร ขออนุญาตตัดภาพมาที่คุณยุทธนานิดนึงนะคุณยุทธนาไปเดินไปสอบถามทางโรงพยาบาลด้วยใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างอาคาร ใช่ เป็นยังไงฮะ ต ต อ อน น แร แร ก กเป็นยังไงพี่อธิบายให้ฟังหน่อยว่ายังไงพี่ทำ ก็ อะ คื ไร อตอนแรกก็ไปถามผู้บัญชาการเหตุการณ์นะครับ ก็เลยถามว่ามันมีอาการมีซุดไหมมีเอียงไหมอะไรเงี้ยเขาบอกไม่มี เราก็เลยปลอดภัยเข้าใจได้ว่ายังไม่มีการอพยพผู้บาดเจ็บผู้ป่วยตามตึกครับ
แล้วมันมีเสียงเปาะเสียงอะไรได้ไปสอบถามคนแถวนั้นไหมครับว่ามันก่อนที่มันจะถล่มจริงๆอ่ะมันมีเสียงอะไร ไม่ ยังง ไม่ ห ไม่ได้สอบถามเพราะว่ามันถล่มไปแล้วสองเรามุ่งมั่นในเรื่องของคนเจ็บคนป่วยมากกว่า อ๋อโอเคชัดเจนในบทบาทของตัว ใช่ครับ เข้าไปแล้วก็จัดการเลยที่เหลือก็เป็นเรื่องของการตรวจสอบนะฮะตรวจสอบได้ใช่ไหมฮะอาจารย์ ตรวจสอบได้แน่นอน อาจารย์วัชรินทร์มัน วิศวกรรม หาความจริงได้ใช่ไหมฮะ ผมมั่นใจว่าหาได้ อย่างที่บอกอะตึกนี้อันเนี้ยมันไม่ได้ซับซ้อนมาก ครับ เพียงแต่ว่าต้องทำยังไงจะเข้าถึงข้อมูลทั้งหมด แต่มันมีชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงเขาบอกได้ยินเสียงก๊อกก๊อกก้องก้องหรือเสียงแปลกๆในคืนก่อนเหตุหรือเปล่าเนกอะไหมฮะหรือว่า คือใต้ดินเนี่ยมันไม่ได้ยินเสียงหรอกคุณทิน ถ้าเกิดจะได้ยินจริงๆเนี่ยแผ่นพื้นเนี่ยที่มันเริ่มซุดมันก็จะคอนกรีตอะปักแป๊กแป๊กแป๊กเนี่ยมันก็จะเป็นไปได้ แต่ว่าเข้าไปในรูมันเนี่ยไม่ได้ยินหรอกครับมันลึกมาก ไหนฟังเสียงหน่อยฮะของชาวบ้าน ไม่รู้มันไม่รู้ว่าลั่นหรืออะไรครับ ตู้ปุ๊บบ้านเอียงเลยใช่ไหมพี่ มันก็ยังไม่เอียงมันก็ไหลมาเรื่อยๆไหลมาจนถึงตรงหน้าโรงพยาบาลกับหน้าเนี่ยมันลังตู้มแล้วก็ตรงนี้มันก็ลงอีก กี่ตู้มนะพี่ 4 ตู้มเลยกิน4 ตู้ม5 ตู้มนี่แหละ พี่ต้องอพยพไปไหนอ่ะพี่จะไปอยู่ไหนเนี่ย ก็ไม่รู้ก็ไปอยู่แถวที่ศูนย์ อะไรนะ ไปอยู่ตรงศูนย์สมาคมนะครับ ศูนย์ ในสูตรทำพิงชั่วคราวแบบนี้เหรอครับ ที่ตำรวจเขาจัดให้ไปอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วพี่เอาของอะไรออกมาได้บ้างไหมคะ ไม่มี ไม่ได้เอาของอะไรออกมาเลย ไม่กล้าขึ้นไป กังวลใช่ไหมว่ามันจะสุดอีก ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ตอนแรกมันไล่มาจากรถมันแป๊บเดียวอีกระยะมันอะแป๊บตุ้มตุ้มตุ้มอย่างเงี้ยมันก็ แล้วก็สุดท้ายรถกระบะคันสีขาวมันก็มาเขาไม่ให้เข้าไปห้ามไม่ให้เข้าไปเขาก็ พี่เห็นตอนคนขับรถกระบะวิ่งลงมา ก็เห็น เขาหนีตายยังไง ก็ อ่ะ มันรถเอียง คุณผู้ชมครับก็เป็นผู้ที่ประสบกับเหตุการณ์แล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับคุณผู้ชมครับ อย่างนี้จะเรียนถามต่อเลยนะครับว่าในต่างประเทศเราก็เคยได้ยินข่าวพวกอุโมงค์ถล่มแต่ผมไม่แน่ใจว่าในต่างประเทศอาจารย์หรืออาจารย์วัชรินทร์พอมีข้อมูลไหมครับว่าต่างประเทศเนี่ย มีครับ ถล่มที่จากการสร้างอุโมงค์ลักษณะคล้าย ปกติแล้วการก่อสร้างใต้ดินอุโมงค์เนี่ย ฮะ เป็นงานก่อสร้างที่มีความเสี่ยงสูงอยู่แล้ว โอเค นะครับถ้าจะพังมักจะพังช่วงระหว่างการก่อสร้าง โอเค นะครับน่าจะ 90% อ่าฮะ ไม่ฉะนั้นแล้วที่มีอยู่บ้างก็คือจากภัยพิบัติขั้นร้ายแรงมาก อ่า ๆ อย่างเป็นดินไหว อ่า ที่แบบโอ้โหที่โกเบอยู่ใกล้ศูนย์กลางเลยนะครับซึ่งความเสียหายก็ยังน้อยกว่าข้างบนนะครับแต่เกือบทั้งหมดแล้วกันอยู่ระหว่างการก่อสร้าง ซึ่งคล้ายๆกับลักษณะ ใช่ นี้นะ ครั คุ บ ณผู้ชมครับอย่างนี้ฮะเราได้รับเกียรติจากท่านโฆษกกรุงเทพมหานครและผู้ช่วยเลขานุการผู้ว่ากทมนะครับท่านเอกวรัญยูอัมรปานอยู่ในสายกับเรานะครับ สวัสดีครับท่านโฆษกครับ สวัสดีพี่ทินครับ ครับขอบคุณที่ให้เกียรติรายการนะครับอยู่กับอาจารย์เอกอาจารย์วัชรินทร์แล้วก็คุณยุทธนาจาก โอ้ ปอเต็กตึงนะครับ ครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับ ครับเรียนถามนิดนึงครับตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดหน้างานเป็นยังไงฮะยังมีการสไลด์ตัวของดินต่อเนื่องหรือเปล่าครับพอทราบไหม ถ้ารายงานล่าสุด อืม ครับรายงานล่าสุดเข้ามาคือช่วงประมาณบ่าย3 โมงครับมีสไลด์ลงมาเล็กน้อยนะครับ อือฮึ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยทางทุกฝ่ายเนี่ยกำลังประชุมร่วมกันอยู่ครับ ถึงมาตรการต่างๆที่จะจัดการครับ อ๋อ ซึ่ ค ง รับ หลักๆก็จะต้องเป็นทางด้านของรฟมนะครับแล้วก็ตัวแทนของบริษัทที่รับเหมาเนี่ยก็กำลังเข้ามาที่ประชุม แล้วก็หามาตรการกันเพิ่มเติมครับ ครับกทมมีการกำหนดขอบเขตพื้นที่อันตรายหรือไม่ครับ แล้วก็มีการอันนี้นี่รวมถึงไม่ใช่แค่ประชาชนนะฮะรวมถึงสื่อเองประชาชนเองเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการได้รับการอันตรายจากเกิดการซุดตัวเพิ่มเติมมี ครับถ้าเป็นเส้นทางจราจรนะครับ ก็จะเป็นถ้าพูดให้เห็นภาพง่ายๆก็คือว่าหลักๆณเวลานี้นะครับก็คือตรงถนนสามเสนตรงที่ถล่มเนี่ยตรงนั้นก็คือห้ามรถวิ่งผ่านเลยใช่ไหมครับ ครับ แล้วก็แต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่ประชุมเมื่อสักครู่ก่อนผมออกมาก็กำลังพูดคุยกันอยู่ว่าอาจจะต้องมีการท่านว่าไปแล้วก็จะต้องมีการปิดถนน อาจจะมีการปิดถนนบางเส้นเพิ่มหรือหลีกเลี่ยงการจราจรเพิ่มครับน่าจะคุยเรื่องนี้กันพอดีผมออกมาเมื่อกี้เลยยังไม่มีข้อสรุปออกมานะ โอ ครับ เคครับโอเคเดี๋ยวผมขอใช้เวลาท่านอีกสั้นๆนิดเดียวนะฮะท่านจะได้กลับไปเข้าไปที่ ครับ ประชุมต่อผมแต่อยากจะทราบความคืบหน้าตอนนี้มีการประกาศเป็นเขตภัยพิบัติหรือไม่อย่างไรฮะยังใช่ไหมฮะหรือว่า ครับยังไม่ได้ประกาศภัยพิบัติอย่างชัดเจนออกมานะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยในแอเรียนี้เนี่ยจะเป็น ครั แอบ เรียที่เราให้ผอ.เขตเนี่ยดูแลเป็นพิเศษครับ แล้วก็หัวใจในเรื่องนี้ก็คือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ตอนนี้แบ่งเป็น3 กลุ่มแล้วกันนะครับ ครับ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ต้องมาที่โรงพยาบาลนะครับ อือฮึ อย่างที่ท่านผู้ว่าพูดไปเมื่อช่วงตอนต้นว่ากลางวันว่าตอนนี้เนี่ยก็คือว่า
ขอโทษครับโอเคก็คือตอนนี้ตอนที่ท่านเรียนไปว่าทางด้านของประชาชนที่มาใช้โรงพยาบาลบริการที่โรงพยาบาลเนี่ยถ้าเป็นผู้ป่วยนอกช่วงนี้อาจจะต้องระงับก่อน โอเค แต่เมื่อสักครู่คุยที่ประชุมก็ตั้งใจไว้ว่าภายในวันศุกร์จะต้องเปิดให้ประชาชนเข้ามารับยาได้อย่างน้อยๆนะครับ อ๋อ เดี๋ยวอาจจะมีอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ โอเค ส่วนขณะเดียวกันทางตำรวจรวมไปถึงสัตว์ตำรวจที่อยู่ข้างหลังเนี่ย อ่าฮะ ประมาณ74ห้อง อันนี้ก็รับผิดชอบเรียบร้อยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ประสานกับทางด้านของสวนดุสิตนะครับสวน ครั ส บ นันทาให้ไปพักอาศัยตรงนั้น อ๋อ ส่วนประชาชนใกล้เคียงน่าจะมีอยู่ประมาณ16ครัวเรือนมั้งครับ ครับ ตรงนี้เนี่ยทางเขตก็มีการเปิดศูนย์พักพิงเอาไว้ให้นะครับ อืม ซึ่งเบื้องต้นว่าตอนบ่ายท่านผอ.เขตได้ลงไปในพื้นที่แล้วก็ประสานติดต่อไป ก็มีติดต่อได้แล้วก็บางส่วนที่ยังติดต่อไม่ได้เนื่องจากไปทำงานข้างนอกนะครับ อืม ก็ณวันนี้ยังไม่ได้มีคนติดต่อมาว่าจะอยู่ที่ศูนย์พักพิง แต่ว่าเราเปิดให้อยู่ที่20เตียงนะครับแล้วก็ ครับ พร้อมที่จะขยายได้ครับอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นส่วนการประปาครับ ก็ประสานเข้ามาว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยภายใน3 ทุ่มตั้งใจว่าจะต้องอุดรูรั่วของท่อที่น้ำมันไหลลงในพื้นที่ให้ได้เร็วที่สุด นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาปิดการให้บริการกับประปาอยู่เพราะฉะนั้น ครั เข บ ตก็เลยเอาประปาไปประสาน แต่คาดว่าตี 5วันพรุ่งนี้ ครับ อย่างช้าจะเปิดให้บริการประชาชนในพื้นที่ได้ครับสำหรับการประปานะครับ ไฟฟ้าล่ะครับท่าน ไฟฟ้าตอนนี้ยังใช้บริการได้อยู่ครับ อ๋อโอเค ยังเปิด ใช้ ให้ บริการ ให้ได้เป็นตามปก ปกติ ครับ อยู่ใช่ไหมครับ ครับใช่ครับ โอ้อันนี้คือทำงานเร็วมากเลยนะฮะปึ้งเข้ามาแล้วก็จัดเต็มที่นะฮะในทุกๆ จุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมทวนนิดนึงนะก็คือโรงพยาบาลก็อาจจะถ้าเป็นผู้ป่วยนอกอาจจะช่วงนี้ระงับก่อนหยุดก่อนแล้วอาจจะพยายามให้ภายในวันศุกร์มารับยาได้ถูกต้องไหมครับ อันนี้ในมุมของ ครับ โรงพ เดี๋ยวย า ตอน บาล นี้เดี๋ยวรอคอนเฟิร์มอีกทีหนึงครับ โอเคได้ครับได้ครับ คุยกัน ได้ครับ อยู่แล้วยังไม่ได้มีข้อตกลง นะ กั ครับ น แต่ว่าแฟลตตำรวจที่เราเป็นห่วงนะครับก็คือมีการย้ายออกแล้วถูกต้องไหมฮะ แต่ โอเค ตำรวจตอนนี้ย้ายข้าราชการตำรวจออกไปหมดแล้วครับ เนื่องจาก โอเค ว่า ได้ เสาเข็มบางจุดเนี่ยมันคือดินมันถล่มยกมาเลยเสาเข็มเขาประมาณแค่น่าจะประมาณ16 เมตรหรือ20 เมตรประมาณเนี้ยนะ โอ ครับ เค ก็เลยอพยพหมดครับ ได้ครับอีกข้อหนึ่งครับแล้วสถานีตำรวจเองล่ะครับ คือปิดเลยไหมฮะตอนนี้ท่านพอทราบไหม สถานีตำรวจนั้นตอนนั้นปิดเลยครับไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ครับ ตัวสถานีตำรวจเป็นตัวที่น่าจะเสี่ยงสิ่งที่สุดเท่าที่ดูจากภาพนะครับ ครับครับแล้วด้วยความเคารพฮะท่านฮะแล้วโทษนะฮะมันจะมีพวกเอกสารต่างๆ พวกสำนวนพวกคดีต่างๆเลยพวกนี้เขาพอทราบไหมฮะว่าเขาบริหารจัดการยังไงฮะที่มันติดอยู่ในสถานีฮะพอทราบไหมครับ เรื่องขออนุญาตครับเรื่องอะไรนะครับพี่ทินครับ เรื่องพวกเอกสารต่างๆ ที่อยู่ภายในสถานีตำรวจอะครับซึ่งเข้าใจว่าอาจจะเป็นพวกสำนวนคดีต่างๆของประชาชนน่ะ อ๋อ นึกออกไหมอันนี้ผมถามเลยเฉยผมเข้าใจว่าท่านอาจจะไม่ทราบแต่เพียงแต่ว่าถามเผื่อท่านทราบ ว่า ครับ ในส่วนนี้ ผมอาจจะไม่มีข้อมูลแต่ไม่ โอเค ผู้เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าเขาได้เอาเอกสารของมีค่าทั้งหมดออกมาจากตัวสถานีตำรวจแล้ว โอเค นะครับอันนี้คือที่เขารายงานนะครับ โอเค ก็น่าจะคาดรวมไปถึงที่พี่ตินถาม โอเคได้ครับท่านไม่รบกวน ครับ ท่านนะครับ ต้องขอบคุณท่าน ข มาก ออ นะค ภั รั ย บ ครับพี่ทินครับขออภัยท่านอาจารย์ครับพอดีเดี๋ยวท่านผู้ ได้ครั ว่า บท่าน กับ ได้ครับ ทาง ขอบคุณมากครับ หมอน่าจะกำลังจะไปแถลงข่าวครับข โอเคครับ ขอบคุณท่านทงโฆษกครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับท่านเอกวรัญยูอัมรปานนะโฆษกกรุงเทพมหานครและผู้ช่วยเลขานุการผู้ว่ากทมนะคุณผู้ชมครับก็อัปเดตล่าสุดประมาณนี้ทำงานค่อนเร็วมากนะครับประสานกันทุกแล้วน้ำประปาก็น่าจะกลับมาใช้ได้เลทสุดเขาบอกประมาณตี 5ต้องอุดให้เสร็จทัน3 ทุ่มวันนี้พยายามนะฮะพรุ่งนี้ก็น่าจะกลับมาใช้ได้ใช้ได้อย่างปกติ ไฟฟ้าก็ใช้ได้ปกติอยู่แล้ว ส่วน16ครัวเรือนที่บอกอยู่ในแวกนั้นน่ะก็มีศูนย์พักพิงให้มี20เตียงให้แต่ยังไม่มีใครแจ้งความประสงค์จะไป ครับ นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ประชาชนเองเลยฮะส่วนแฟลตตำรวจก็ย้ายออกแล้วสถานีตำรวจนี่คือปิดแล้วโหนี่งานช้างฮะ จะ งานใหญ่เลยอ่ะ อันนี้ น่าจะอีกหลาย ก็พอสมควรแล้วก็ยังต้องถือว่าเป็นเขตภัยพิบัตินะครับ เราจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ และต้องหยุดการไหลของดินเข้าสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินให้ได้ ไม่ฉะนั้นเรื่องยังไม่จบ ต้องหยุดไม่ให้เข้าไปในสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินให้ได้ จะปิดด้วยวิธีใดนะครับ ก็วันนี้เชื่อว่าทุกคนที่เกี่ยวข้องรวมทั้งผู้เชี่ยวชาญคงจะหาวิธีไม่ฉะนั้นมันก็ไหลเข้าตลอดนี่อันตรายพอไหลเข้าตลอดเดี๋ยวฝนตกปั๊บมันก็เกิด มาอีก อันตราย อย่างนี้รถกู้ภัยของมูลที่ปอเต็กตึงเองหรือว่ามูลที่อื่นๆนะครับ เราจอดมีไปจอดแถวๆนั้นไหมหรือว่าไกลขนาดไหน ครับ เขา ของ ตี ปอย รัศ ตึง มี จอดที่สถานีดับเพลิง3 เสนครับด้านหลังครับ ไกลออกไปอีกใช่ไหมครับ ใช่อยู่ด้านหลังโรงพยาบาลซึ่งติดกับแม่ อ๋อ น้ำ โอเคตั้งแต่โรงพยาบาล ใช่แต่ว่าก็ไกลกับที่เกษตรพอสมควร อ๋อ แล้วก็ใช้คนเนี่ยเดินเอา
โอเค เดินเอาถ้าก็ไม่มีอะไรก็รถต้องจอดที่นั่นเพราะว่ารถมันมีน้ำหนัก ครับ เนี่ยที่ผมถามตรงนี้พี่ยุทธนาไม่ใช่เราผมจะถามอาจารย์ทั้งสองท่านต่ออาจารย์วัชรินทร์ครับน้ำหนัก เราควรที่จะออฟโหลดให้มากที่สุดใช่ไหมในระแวกรัศมีใช่ไหมอาจารย์วัช ใช่ รินทร์ ใช่เพราะว่ามันภาษาเทคนิคเขาเรียกเซอร์ชาร์จคือตรงนี้สโลปแล้วก็มีผิวดินอยู่นี้เนาะมันอยู่ของมันเนี่ยมันก็อาจจะอยู่ได้ แต่พอเรามีรถหนักๆมาทับ มันไปเพิ่มโหลดเนี่ยแล้วดินมันก็จะลงไปอีก แล้วมันไอ้ดินพังไม่เท่าไหร่อะแต่ไอ้รถเนี่ยมันจะไปด้วยอะแล้วคนไปด้วยอันนี้น่ากลัวกว่า มันเป็นเรื่องของการจัดการบริหารการจราจรด้วย ถ้าเกิดเราเอารถเราไปจอดริมถนนหรือเอาไปจอดในสิ่งที่ไม่ควรจอดเนี่ยมันก็กลับกลายเป็นการกีดขวางเขาอีก อันนี้เราจอดเข้าไปในสถานีดับเพลิง3 เสนเลย อาจารย์เท่ากับว่าตรงเนี้ยรถที่จราจรแถวนั้นคือเหมือนต้องหลีกเลี่ยง หรือว่าต้องตีกรอบให้มันไกลออกไปจากรัศมีจุดศูนย์กลางเพิ่มขึ้นอีกไหมฮะเพราะว่าเวลารถขยับขึ้นมันก็มีแรงกระเพื่อม ครับ อาจารย์เนี่ย ยิ่งห่างออกไปนะครับแรงที่จะกระทำต่อหลุมยุบเนี่ยมันก็น้อยลงนะครับบริเวณหน้าโรงพยาบาลฝั่งสามเสนเนี่ยอันเนี้ยต้องสนิทจนถึงตรงสี่แยกตรงนั้นเนี่ยอันนี้ ใช่ สนิท ครับ ส่วนสี่แยกนั้นจะใช้ปกติหรือไม่ก็ต้องติดตั้งเครื่องมือวัด ถ้าเกิดมันไม่เคลื่อนก็ใช้ไปเถอะ แต่ถ้าเกิดมันเคลื่อน อันนี้ต้องเฝ้าระวังแล้วนะครับ เดี๋ยวทีมเอาแผนที่ขึ้นมาหน่อยได้ไหมฮะแล้วดูรัศมีนิดนึงนะครับ เพราะว่าที่ผมกำลังจะวาดภาพให้เห็นก็คือว่า มันกระทบวงกว้างเลยอะ ครับอันนี้อาจจะเยอะไป อันนี้เยอะไปนิดนึง เย อะ อะไปนิดนึง แต่ว่าถนนเนี่ยอย่างน้อยๆถนนพวกเนี้ยมัน ใช่ครับ คือเราพยายามที่จะหลีกเลี่ยงในการใช้รถใช่ไหม ใช่ครับ ที่มันใกล้กับจุดศูนย์กลางมากที่สุดเนี่ยฮะ ครับ อ๋อพอดีตัวมันเล็กมอง แยก มองไม่ค่อย เป็นตรงทางมาลายเป็นแยกวชิระพอดี อ่าฮะทางมาลายเป็นแยกวชิ ต ระ รงแยกสามเสนกับสุโขทัยตอนนั้นนะอันนี้ ใช่ ก็ ครับ ต้องน่าห่วง ผมว่าตอนนี้เขาคงปัดออกไปแล้วครับตั้งแต่เช้าแล้วครับ อ๋อชีวิตของคุณผู้ชมที่อยู่ในระแวกนี้นะครับ เปลี่ยนไปแล้วนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยอีกหลายเดือน ครับ เพราะว่าคงต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีการเดินทางนะฮะวิธีการใช้พื้นที่ถูกต้องไหมฮะ การจราจรต่างๆ มันต้องปรับอีกเยอะเลยนะฮะอันนี้ก็คือพูดไปล่วงหน้าก่อน จะได้ปรับตัวกันทันนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือว่าการรับผิดชอบกับงานนี้สิครับเป็นงานช้าง โอ้ทำไมประเทศเราเจอแต่ มันสำหรับเราที่เป็นวิศวกรนะครับ แล้วก็เราเห็นแล้วเราเศร้าว่ามันมากเกินไปสะพานลาดกระบังถล่มไม่รู้เป็นยังไงพระราม 2ก็ถล่มแล้วถล่มอีกนะครับ สตง พระราม 3อุโมงค์ก็ยุบไอ้ตรงนี้ก็ยุบตึกสตงเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นในโลกที่ตึกสูงขนาดนี้แล้วไกลแผ่นดินไหวยุบมา มันไม่ได้แล้วอ่ะนี่มันสะท้อนเลยว่ามันไม่ใช่อ่ะนะครับแสดงว่าสังคมเรามันไม่ได้ตามมาตรฐานเลย อาจารย์นัยยะที่อาจารย์พูดมามันไม่ใช่หมายความว่าอะไรคือสร้างไม่ได้มาตรฐานใช่ไหมหรือยังไงฮะหรือไม่ได้มาตรฐานในการทำ ถ้ามีมาตรฐานมันก็ไม่พังถูกไหมคุณทิน แล้วต้องตอบอย่างนี้ แล้วก็คนทำผิดก็ไม่ได้เข็ดสักทีหนึ่งเพราะไม่มีหน่วยงานกลางที่จะมาหาคนทำความผิดที่ต้องชดใช้นะครับทางแพ่งทางอาญาทุกคนก็ไม่กลัวก็สักแต่ทำไป อันนี้ทุกคนก็รู้ดีแล้วมันก็เนี่ยเราก็ต้องมารายการแบบนี้ซ้ำเล่าท่านอาจารย์วัชรินทร์ อาจารย์วัชรินทร์มีความคิดเห็นเพิ่มเติมไหมฮะ ตลอดเวลาที่ผมเป็นนายกเนี่ยมันมีเคสเกิดขึ้น แล้วน่าจะสรุปได้เลยนะว่า ผมว่าทุกครั้งแหละมันเกิดจากฝีมือมนุษย์อะคือไม่ได้ทำตามกติกา ไม่ได้ทำตามมาตรฐาน คือประเทศไทยเป็นประเทศที่มีมาตรฐาน วิศวกรไทยเนี่ยมีมาตรฐานที่เราออกมาใช้กัน มีข้อบังคับ มีกฎกระทรวง มีพระราชบัญญัติ มีหมดทุกอย่างเลย ปัญหาคือเราทำตามนั้นหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นมีเครนล้มแห่งหนึ่งที่ผมไปดูเองที่โรงงานตายไป 6-7 ศพ ครับ พอเราไปดูเราก็พบว่า โอ้ มันไม่มีอะไรตามนั้นเลยขอโทษนะ คนที่เกี่ยวข้องกับการใช้เครนตัวนั้นไม่มีคนไทยไม่แต่คนเดียว ตามกฎหมายต้องมีวิศวกรเครื่องกลระดับสามัญไปโน่นนี่นั่นอะไรไม่มีแต่ต่างชาติล้วนๆแล้วก็ตายกันไป 6-7 ศพ แล้วก็หลายอันที่ทีมของวิศวกรรมสถานออกไปดูเนี่ยเรื่องเครนเรื่องปั้นจันทร์เราก็พบความไม่สมบูรณ์ของเครื่องจักรซึ่งเป็นต้นเหตุของการเสียชีวิต หรือการใช้งานที่ผิดประเภท อย่างเช่นเอาเครนขนวัตถุไปขนคนกลายเป็นเรื่องเท่นะเครนที่สำหรับขนวัตถุ ซึ่งมาตรฐานความปลอดภัยเนี่ยมันจะน้อยกว่าเพราะไม่ใช่ขนวัตถุ แต่เอาคนขึ้นไปนั่ง แล้วก็ลากขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเกิดจากเรื่องที่แบบมนุษย์สร้างขึ้นมาทั้งนั้นนะมีกฎมีระเบียบมีมาตรฐานครบทุกอย่าง ผมยืนยันนะประเทศไทยเรามาตรฐานของวิศวกรรมเรามีหมด อยู่ที่ว่าทำตามหรือเปล่าเท่านั้นแหละ
เหมือนบ้านเราก็มีกฎหมายเนาะกฎหมายเราก็เข้มแข็งนะฮะ ใช่ แต่คนบังคับใช้กฎหมายเนี่ยบางทีมันก็ต้องตั้งคำถามเหมือนกัน ถูกต้อง แต่ในกรณีนี้เราไม่ได้ยืนยันใดทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้านี้ แล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องทำงานอย่างตรงไปตรงมาโปร่งใสเพื่อที่จะหาสาเหตุว่าสรุปแล้วเกิดจากอะไรกันแน่ แต่หนึ่งคำถามที่ผมมีอยู่ในใจและจะถามทั้งสองท่านนะครับ ก็คือเราบอกได้ไหมว่าเอ๊ะนี่คือภัยธรรมชาติ ดินฝนตกมาดินมันอุ้มน้ำเสร็จมันหนัก แล้วมันทำพูดอย่างนี้ได้ไหม กลัวจะไปทางนั้นไงกลัวจะสรุปไปแบบ ไม่ นั้น ต้องพิสูจน์ก่อน นะฮะกลัวจะเป็นแบบนั้น อ๋อกลัวจะไปพิสูจน์ว่าอ๋อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้ คือ มันเป็นภัยพิบัติฝนตกลงมาดินอุ้มน้ำเกินมาตรฐานแล้วสุดท้ายโอ้โหมันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นครับอย่างนี้เหรอฮะ ก็อาจถ้าสรุปอย่างนั้นเนี่ยอาจจะเป็นไปได้เนาะดินฝนตกหนักดินอุ้มน้ำแล้วน้ำก็ไหลไปไหนอะไหลลงไปเผอิญมีรังพญานาคมีบ่อพญานาคอยู่ดินก็เลยไหลเข้าไปในท่อไปบ่อพญานาค คือยังไม่อยากจะคิดก่อน แต่ คือมัน ว่าไม่อยากให้ไปทางนั้นนะครับเหมือนไฟไหม้ก็บอกไฟฟ้าลัดวงจรนะครับเหมือนอะไรถล่มพังก็บอกว่าเจอพายุเจออะไรนะครับ ทุกอย่างทางวิศวกรรมเนี่ยสามารถไล่ที่ไปที่มาและหาสาเหตุได้ถ้าจะทำจริง ๆ และผมย้ำควรจะมีองค์กรเพื่อความปลอดภัยสาธารณะเป็นเจ้าภาพคนกลางเสียทีนึงไม่ฉะนั้นก็รูปหน้าปาดจมูกอย่างที่เห็นอยู่ มันผมบอกไงว่าสารไม่สูญหายไปจากโลก อยู่ๆข้างล่างเป็นโพรงใหญ่ๆ แล้วดินมันหายไป มันหายไปไหนอ่ะอยู่ๆมันสลายเป็นอากาศ มันไม่มีทางมันต้องไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งถูกไหมซึ่งก็พิสูจน์ไม่ยากแหละเข้าไปดูแล้วท่านผู้ว่าเมื่อเช้าก็ให้สัมภาษณ์เองด้วยซ้ำไปว่ามันเข้าไปในนั้นถูกไหมหลายๆคนก็เห็นอยู่เพราะฉะนั้นมันภัยธรรมชาติไม่ได้หรอกบอกดินมันไปไหน พยายามจะหามุมอยู่ไงว่าเอ๊ะมันจะอัพลิงก์กับภัยธรรมชาติได้ยังไง ใช่ไหมพี่ยุทธนาเราก็พยายามเนี่ยมันสุดท้ายมันก็ต้องมีเหตุมีผลมีหลักวิทยาศาสตร์ ต้องมีหลักฐานต้องมีหลักฐาน science มันไม่หลอกอยู่แล้วมันเป็น science เนอะ คืองานวิศวกรรมมันเป็นงานวิทยาศาสตร์ประยุกต์มันต้องมีหลักฐาน แล้วก็การก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินหรืออาคารเนี่ยเขาก็ต้องคิดมาแล้วเขาต้องเจอภัยธรรมชาติขนาดไหนไม่งั้นบอกว่าแผ่นดินไหวแล้วตึกพังอันนี้ไม่ได้ เพราะเราต้องรู้แล้วว่าแผ่นดินไหวมันมีโอกาสเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับฝนตกหนักมีโอกาสเกิดขึ้นน้ำท่วมในกรุงเทพมีโอกาสเกิดขึ้นดังนั้นมันไม่เป็นควรเป็นข้ออ้างนะครับ พี่ยุทธนาฟังเราในฐานะประชาชนคนไทยเนาะ ครับ มันก็สะท้อน ผมก็มีหน้าที่เตรียมความพร้อมเรื่องของ ภัย น่ารัก อย่าง มาก พี่ยุทธนาน่ารัก ไม่อยากให้ ครับ ถึงมือพี่โชตนาเลย ก็ นะ คือ ฮะ คอยเก็บก จ วาด ริงๆแล้วครับทางปอยตึงเนี่ยก็มีเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็มีความรู้ที่เราไปอบรมเรียนมาเกี่ยวเรื่องภัยพิบัติทั้งหมด การช่วยเหลือประชาชนในประเทศไทยทั้งหมดนะครับ เราก็พูดได้แค่ว่าเรามีความพร้อมที่จะช่วยเหลือประชาชน แต่ก็ไม่อยากให้เหตุเกิด แต่ถ้าเกิดมาแล้วก็ต้องทำให้ได้ช่วยให้ได้ครับ ผมเป็นอาสาสมัครวอเต็กตึงด้วยเนาะแต่ผมไม่ได้ออกไปวอ4มานานหลายปีนะตั้งแต่ทำข่าวเนี่ยเราก็วันเราไปเห็นอะไรหลายๆอย่างบางทีเราก็เกิดคำถามเหมือนกันนะว่าครับ เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงวะ เอ๊ะสะพานทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ เป็นผู้รอภัย มันผู้รอภัยอย่างเดียวเฮ้ยบางทีภัยมันไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นนะ ถูกครับ ภัยบางอย่างที่เราคุยกันมันไม่จำเป็นต้องเกิดนะ ไม่ควรเกิดเลย ไม่ควรเกิดมันไม่จำเป็นต้องเกิดอะแต่ไม่รู้อย่างที่ผมบอกผมไม่ได้บอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้มันเกิดจากอะไรนะครับ ครับ แต่เราคาดการณ์เฉยๆว่ามันเกิดจากสิ่งที่ทุกท่านสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นตรงนี้แหละน่าจะนะฮะแต่อย่างที่บอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องเข้าไปตรวจสอบอย่างโปร่งใสนั่นคือประเด็นหนึ่งที่สำคัญ แต่ที่สำคัญมากที่สุดคือสถานการณ์ตอนนี้แล้วมองไปข้างหน้าครับ เราต้องป้องกันอย่างที่อาจารย์สองท่านย้ำอีกครั้งหนึ่งนะเอาเครื่องมือมาเสียบมาวัด ใช่ เพื่อที่จะรู้ว่าความเคลื่อนไหวของดินเนี่ยมันจะมีมากน้อยแค่ไหนหลังจากนี้ เพราะอะไรเพราะว่าถ้าสมมติเกิดมันมีความเคลื่อนไหวอย่างมีนัยยะเนี่ยคนต้องอพยพหมดนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวอันนู้นถล่มอันนี้ถล่ม ถูกต้อง ตายแล้วนะ ถูกต้องเพราะมองด้วยตา มันมองไม่เห็นมันต้องใช้เครื่องมือ อัน พิ นี้ เศ ควร ษ จะต้องทำเดี๋ยวนี้เลยครับ คุณผู้ชมครับก็ต้องสู้กันต่อไปนะฮะแต่ที่แน่ๆฮะคุยกันมานานฮะขออนุญาตอาจาร โอ้ ย์ ดีเลยครับ นี่ครับ ขอบคุณมากนะครับ ต้องการพอดีเลย นี่ฮะไว้อมนะฮะของดีครับ ขอบคุณครับ นี่ฮะคุยกันมานานขอบคุณนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มา
หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่ 60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับไมบาซินของดีนะฮะหาซื้อได้เลยนะครับทุกที่อมอร่อยหลังจากอมไปแล้วนะครับขออนุญาตอยู่หน้างานพี่ต้องกลับไปที่หน้างานมั้ย ครับ ใช่ไหมฮะดมครับ ครับชอบ สดชื่นฮะจากอ้วยอันโอสถ ขอบคุณ อาจารย์ ครับ ข ดี ออนุญาตนะฮะอาจารย์มาเรียนขออนุญาตนะครับนี่นะครับคุณผู้ชมครับนี่ยาดมสมุนไพรตรามังกรทองสูตรดอกไม้หอมนะครับได้รับรางวัล Premium Herbal Products ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 ครับจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆนะครับอ้วยอันโอสถของดีจริงๆเลยนะครับนอกจากนี้ขออนุญาตนะครับต่อเลยนะฮะผมเชื่อว่าสิ่งนี้กู้ภัยชอบมาก รักมาก เพราะมันจะใช้รถเยอะ ครับ แล้วบางทีแสงสว่างเนาะพวกเราเป็นหน่วยแสงสว่างบางทีมันต้อง ใช่ มี ครั นะ บ กลางคืน ครั นะ บ นี่ ครับ แบตเตอรี่แอมารอนนะครับขออนุญาตอาจารย์เอนะครับ ดีจังเลยฮะ อาจารย์เอนะครับ ได้ใช้ นะครับขออนุญาตนะครับ เบาด้วย อันนี้ม็อกอัพครับ mock up เดี๋ยวนี้ตัวขออนุญาตนะครับอาจารย์ครับขอบคุณครับนี่ฮะขับขี่มั่นใจไปกับแบตเตอรี่แอมารอนนะฮะทนทานไฟแรงไม่ต้องดูแลรักษานะครับมีหลายรุ่นใช้ได้กับรถยนต์ทุกประเภท Amaron lasts long really long แบตเตอรี่ Amaron แบตเตอรี่อายุยืนนะครับนี่ฮะของดีครับ ต่อกันนะฮะใช้ไฟจาก Amaron แล้วนะฮะก็อย่าลืมใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กจาก Seagull Electric นะครับเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับสร้างสรรค์เมนูได้อย่างเชฟมืออาชีพหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าแบบตั้งโปรแกรมได้ 6 ลิตรนะครับระบบดิจิทัลอัจฉริยะควบคุมอุณหภูมิและเวลาได้อย่างแม่นยำนะครับทำให้เรายกระดับมื้อธรรมดาให้เป็นมื้อพิเศษจริงๆเลยนะฮะ Seagull Electric ครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ Seagull Electric ครับของดีครับสำหรับใครที่บางทีอาจจะอยู่โสดหรืออาจจะมีคู่ นะอยู่คอนโดห้องเล็กๆอะไรเงี้ยแฟลตแบบสบายๆน่ารักใช้ดีนะครับต่อฮะนี่ผมมีม็อกอัพอุโมงค์2 อันนะแต่ของอาจารย์สวยกว่านะ ไม่เลยครับ อันนี้ก็สวย ขออนุญาตครับ ต่อครับ นี่ให้พี่นะพี่ชนานะครับ โอ้โห อาจารย์ครับ ข ข อ อบ คุณมาก อนุญาตนะครับโอ้โห โอ้โห อาจารย์ ข ฮะ อบคุณครับ ซักผ้ากันต่อนะฮะบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้ ที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพนะครับในร้านค้าชั้นนำมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่าของ 7-Eleven และ Lotus แบรนด์แชมป์ของ CJ Express และแบรนด์ Happy Price ของ Big C ถ้าคุณสนใจสั่งซื้อหรืออยากจะผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองติดต่อได้ทุกช่องทางที่ชื่อว่า Thai Detergent สแกน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะฮะนี่ครับนี่ของดีฮะวันนี้พบกับนวัตกรรมนะฮะต่อเลยครับนี่ครับBrain Tech Tri Screen ตรงนี้คุณผู้ชมครับนี่อาจารย์ทั้งสองท่านมองเห็นหน้าจอตรงนี้ไหมพี่ธนาเห็นตรงนี้ไหมนี่ครับเป็นจอเสริมสุดล้ำนะครับที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4 หน้าจอในเวลาเดียวกัน4 หน้าจอเลยนะครับก็คือเรามีแล็ปท็อปของเราไหมเสียบครับนี่ความคมชัดนี่ระดับ Full HD เลยนะฮะเชื่อมต่อง่ายครับเอา USB-C เสียบเข้าไปปุ๊บต่อได้เลยฮะจอเสริมใช้งานทันทีน้ำหนักเบาพกพาสะดวกนะครับอาจารย์กดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะครับใน Facebook Tero Digital อย่าพลาดนะฮะตอนสั่งซื้อให้ใส่โค้ดด้วยนะฮะ Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทนี่ฮะใส่โค้ดนี้รับส่วนลดทันที 2,000 บาทมี2ขนาดให้เลือกด้วยกันนะครับ14 นิ้วกับ16 นิ้วที่เราตั้งโชว์อยู่ตรงนี้นะนี่คือ14 นิ้ว16 นิ้วนี่มันแหละคนที่เป็นเกมเมอร์คนที่ดูหุ้นคนที่ดูไลฟ์อะไรสามารถที่แบบคอมเมนต์แบบอย่างเมามันสนุกมาก แต่นี้ไม่แจก อาจารย์ ผมจะถามตั้งแต่หม้อความดันแล้ว อาจารย์ทั้งสองท่านเป็นไม่ใช่คนแรกนะที่ถามผม หรือเปล่าเดี๋ยวผมลองไปกระซิบผู้บริหาร เพราะดูแล้วใช้ดีจริงๆครับ ใช้ดี ครับ ใช้ดีครับใช้ดีนะครับมันแพงแต่ดูดีของดีคุ้มค่าอย่าลืมแพง เดี๋ยวจะไปหาซื้อเองครับ โอเคอย่าลืมใส่โค้ดนะ ครับ Let's Play AI แล้วลดได้ 2,000 แน่ตอนนี้นะถกไม่เถียงของเรามี Line Open Chat แล้วนะครับขึ้นมาเลยฮะ QR Code Line Open Chat นะครับสแกนเข้ามาร่วมกันเป็นเพื่อนๆในบ้านถกไม่เถียงแฟนดอมนะครับเป็นพื้นที่เล็กๆแต่อบอุ่นสำหรับแฟนๆรายการที่อยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนสนุกไปกับคอนเทนต์เอ็กซ์คลูซีฟนะครับก่อนใครเลยสแกน QR Code หน้าจอเข้ามาแล้วผมเห็นคุณผู้ชมหลายท่านก็ทักทายกันเข้ามาเยอะนะฮะตอนนี้แฟนดอมของเรานะครับอย่าลืมเราจะมีคำถามนะฮะก่อนที่ท่านจะเข้ามาในแฟนดอมของเราได้เนี่ยต้องตอบคำถามให้ถูกต้องคำถามของเราผมบอกก่อนผมชื่อทินโชคกมลกิจนะฮะ
ทอทหารสลินอนหนูครับ แค่นี้แหละครับ ลองดูนะครับ และอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะฝากครับ เข้าไปที่ Shopee ครับ พิมพ์คำว่า SN24 SN24 ครีมกันแดดไฮบริดซันสกรีนเป็นครีมกันแดดที่ผมใช้ทุกวันครับ ครีมกันแดดมือโปรกันเหงื่อกันเหนอะสูตรแพทย์ผิวหนังครับ SPF 50 บวก PAC บวก ปกป้องพร้อมบำรุง เพราะมีสารสกัดบำรุงด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอะควาไทด์ไฮยา 8D นะครับ แล้วรวมถึงวิตามิน C วิตามิน B3 ซุปเปอร์ฟรุตต่างๆนะครับปกป้องพร้อมบำรุงเนื้อครีมบางเบาครับอันนี้รับประกันเนื้อครีมบางเบาจริงๆครับประมาณสักนาทีกว่าๆปุ๊บซึมหายไปเลยครับปุ๊บแล้วหน้าไม่เหนียวไม่เหนอะไม่หนะถ้าแต่งหน้าอย่างผมต้องเข้ารายการแต่งหน้าใช่ไหมสามารถที่จะทาทับได้เลยนะฮะเวลาออกกองอะไรเนี่ยปุ๊บทาทับเลยหน้าไม่หยาครับลองดูครับพิมพ์คำว่า SN24 ใน Shopee เปิดใจลองดูหน่อยนะครับหรือไปที่ช้อปปิ้งตอนนี้หน้าจอของเรา YouTube เราช้อปปิ้งได้ด้วยนะครับ YouTube เราช้อปปิ้งได้แล้วนะครับกดเข้าไปแล้วมีผลิตภัณฑ์หลากหลายใน Tero Digital YouTube ตอนนี้กดไปเลยฮะกดลิงก์ไปเลยช้อปปิ้งไปเลยนะครับเปิดใจกันหน่อย ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่คอมเมนต์กันเข้ามา มีคนบอกว่าชอบตอนแจกของครับ ฮะชอบคุณทินตอนแจกของค่ะ ดูผู้ประสบภัย แล้วตอนอื่นไม่ชอบเลยครับชอบหลาย ๆ ตอนก็ดีนะครับ ขอบคุณมากครับอันนี้เหมือนผู้ประสบภัย เอาแหละสิ่งที่สำคัญก็คือเราไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก แต่ดร.เออาจารย์วัชรินทร์เราก็สะท้อนจากคำพูดของท่านนะครับ แล้วก็จากเหตุการณ์ตามข่าวบ้านเมืองเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่หยุดไม่หย่อนมันต้องมาดูแล้วครับมันเกิดขึ้นเพราะอะไร หลายท่านคงมีคำตอบในใจแล้วนะครับ ผมเองก็คงมีคำตอบในใจของผมเองแต่สุดท้ายสุดไอ้คำตอบที่เรามีในใจเนี่ยมันสามารถที่จะมาแก้ไขได้หรือไม่ อันนี้สำคัญไม่งั้นเราจะเกิดเหตุการณ์นี้อีกก็ต้องเรียนเชิญอาจารย์อาจารย์วัชรินทร์มารายการอีกเรียนเชิญพี่ยุทธนามาอีกแล้วมันก็ไม่มีจบไม่สิ้นครั้งนี้โชคดีเดชะบุญนะครับไม่มีใครได้รับอันตรายถึงชีวิตหรือบาดเจ็บครั้งหน้าเราอาจจะไม่โชคดีขนาดนี้แต่ไม่อยากให้มีครั้งหน้าวันนี้คุณผู้ชมโหวตกันเข้ามานะครับคุณคิดว่าภาครัฐจะเรียกร้องความรับผิดชอบจากใครได้ไหมได้อยู่ที่ 34% ไม่ได้อยู่ที่ 66% ครับสะท้อนอะไรบางอย่างเหมือนกันนะครับใช่ครับรายการนี้ของแจกของเยอะครับใช่ครับเราต้องการสปอนเซอร์เพื่อที่จะให้รายการอยู่รอดครับขอบคุณมากครับอาจารย์ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ พี่ยุทธนา ครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับนี่คือถกไม่เถียงลาไปก่อนครับสวัสดีครับมีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไรเรามีขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับจากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียงเพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียงหากคุณไม่อยากพลาดถกไม่เถียงตอนเด็ดๆและไม่อยากพลาดเทคนิคความรู้แนวทางในการต่อสู้กับปัญหาที่สักวันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่อง Tero Digital นะครับเป็นกำลังใจให้กับถกไม่เถียงด้วยครับ